예, 오늘 성경 말씀 요한복음 5장 1절부터 6절까지 읽겠습니다. ครับวันนี้จะดูในพระคัมภีร์พระคำยอห์นนะครับผมในยอห์นบทที่5ตั้งแต่ข้อที่1ถึง6ครับพระคำยอห์นบทที่5ตั้งแต่ข้อที่1ถึง6นะครับหลังจากนั้นก็ถึงเทศกาลของพวกยิวและพระเยซูก็เสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มในกรุงเยรูซาเล็มที่ริมประตูแกะมีสระอยู่สระหนึ่งภาษาฮิบรูเรียกสระนั้นว่าเบสธาเป็นที่ซึ่งมีศาลา5หลังในศาลาเหล่านั้นมีคนป่วยเป็นอันมากคนตาบอดคนง่อยและคนเป็นอัมพาตนอนอยู่ที่นั่นมีชายคนหนึ่งป่วยมา38ปีแล้วเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรคนนั้นและทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ 예, 한국에 갔다가 어제 밤에 왔습니다. ครับก็ได้ไปประเทศเกาหลีแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อคืนครับผม 이제 한국에 우리 오래간만에 가니까 모든 게 좀 어색했어요. พอไปที่ประเทศเกาหลีนานๆทีแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างแปลกใหม่หมดเลยครับ 이제 월드 캠프가 이제 끝나고요. หลังจากที่จบบัวแคมป์ 이제 시간이 좀 있었는데 มันก็จะมีเวลาเหลือครับ 그래서 이제 한국 가면 한국 옛날에 살았던 기억이 있어가지고 พอไปที่เกาหลีเนี่ยก็จะมีความทรงจำแต่ก่อนครับที่เคยอาศัยที่เกาหลี 목욕을 한번 이렇게 하고 싶었어요. ก็เลยอยากจะไปอาบน้ำร้อนครับ 목욕탕에 이제 가고 싶었어요. คืออยากจะไปโรงอาบน้ำร้อนนั่นเองครับ 그래서 이제 누나 집에 이제 며칠 동안 있으면서 แล้วตอนที่ไปอยู่ที่บ้านพี่สาวอยู่หลายวัน 누나가 이제 시간이 많이 없어가지고 แต่พี่สาวก็ไม่ได้มีเวลาเยอะครับ 차를 줄 테니까 저보러 운전하고 이제 목욕탕에 가라고 하더라고요. พี่สาวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้รถเธอก็ขับรถไปที่โรงอาบน้ำเอง 그래서 이제 키를 받아가지고 ก็เลยรับกุญแจ 주차장에 딱 갔는데요. แล้วไปที่ลานจอดรถ 나도 모르게 이제 오른쪽 문을 딱 열으니까 แล้วผมก็ไปเปิดประตูด้านขวา 운전대가 없어요. ไม่มีพวงมาลัยครับ 벌써 내가 이제 태국에 오래 살아가지고 พอผมมาอาศัยที่ประเทศไทยเป็นเวลานาน 그냥 당연히 오른쪽에 운전대가 있다고 생각하고 오른쪽으로 막 뛰어갔는데 ผมก็วิ่งไปด้านขวาเพราะคิดว่าพวงมาลัยอยู่ด้านขวาครับ 오른쪽에 이제 운전대가 없고 แต่ด้านขวาไม่มีพวงมาลัย 왼쪽에 있더라고요. แล้วไปอยู่ด้านซ้าย 그래서 다시 이렇게 가가지고 왼쪽으로 가가지고 ก็เลยไปด้านซ้ายใหม่ 제 차처럼 이제 그 누나 차도 이렇게 리모컨으로 해가지고 누르면 되는 건데 แล้วจริงๆรถพี่สาวเนี่ยก็เหมือนรถของผมครับก็จะเป็นไม่ได้เป็นกุญแจที่เสียบแต่ว่ามันเป็นตัวกุญแจอย่างเดียวครับแล้วกดปุ่มครับเปิด 눌렀는데 부릉 하고 시동이 딱 켜져야 되는데 จริงๆกดปุ่มแล้วมันต้องเครื่องมันต้องสตาร์ทใช่ไหมครับต้องติด 소리가 안 나요. แต่ไม่มีเสียงครับ 왜 시동이 안 걸리지? ทำไมสตาร์ทไม่ติด 야, 몇 번을 다시 길게 눌러도 이 소리가 안 나요. ก็กดอยู่นานหลายครั้งเลยครับแต่มันก็ไม่มีเสียงอะไรครับ 야, 이거 어떻게 시동을 거는 거야? ต้องสตาร์ทรถยังไงเนี่ย 조카한테 막 가가지고 ก็เลยไปหาหลานครับ 야, 이거 어떻게 시동 거는 거야? นี่อันนี้นี่สตาร์ทรถยังไงเหรอ 거기 스타트를 누르면 되는데 ก็กดปุ่มสตาร์ทก็จะสตาร์ทได้ครับ 그래 눌렀어. ฉันก็กดแล้ว 그럼 켜진 거예요. นั้นก็แสดงว่าสตาร์ทแล้วครับ 에? 이게 켜진 거야? นี่คือเปิดมันสตาร์ทแล้วเหรอ 예, 켜졌어요. ครับเครื่องติดแล้วครับ 이게 켜지기는 내가 이제 내 차는 붕 하고 소리가 방 나면서 이제 탁 켜지는데 เพราะอย่างรถของผมเนี่ยมันจะมีเสียงบึ้งก่อนค่อยสตาร์ทติดครับ
근데 이게 소리가 안 나는데 แต่ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ 벌써 시동이 걸려 있는 แต่สตาร์ท 거예요. ติดแล้วครับ 야, 차가 한국 차가 그만큼 좋다는 건데. มันหมายความว่ารถที่เกาหลีนั้นก็คือดีถึงขนาดนั้นครับ 그리고 이제 시내를 이제 운전해서 딱 나가는데 แล้วขับรถออกไปในตัวเมือง 이게 태국에서 익숙해가지고 แต่มันก็เคยชินที่ประเทศไทยครับ 뭐 이게 빨리 못 가겠는 거예요. ก็เลยรู้สึกไปเร็วๆไม่ได้ครับ 뒤에서 막 크랙션을 팍 누르면서 แล้วด้านรถข้างหลังก็จะเหยียบก็คือจะบีบแต่ครับ 왜 빨리 안 가자는 거죠. แล้วก็คอยเร่งว่าทำไม 야, ไม่ยอมไป 이거 เร็ว 좌측으로 가야 돼, 우측으로 가야 돼. ๆจะไปด้านซ้ายดีไปด้านขวาดี 막 이 운전을 하는데 แล้วขับรถครับ 무척 어려운 거예요. แล้วรู้สึกยากมากเลยครับ 그래서 제 조카가 말하기를 แล้วหลานของผมก็พูดว่า 우리 누나한테 그러는 거라. บอกกับพี่สาวของผมครับ 삼촌 진짜 운전할 줄 아는 거야? นี่คุณอาเนี่ยขับรถเป็นจริงๆเหรอ 운전 못하는 것 같은데. รู้สึกว่าขับรถไม่เป็น 운전 키를 줘가지고 사고 나면 어떻게 해? ถ้าให้กุญแจไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไง 그 조카가 나를 무척 염려했다는 거죠. แล้วหลานเนี่ยก็คือเป็นห่วงมากเลยครับ 야, 내가 이제 한국에 살으니까 봄 한국에 빨리- 가서 며칠 있다가 보니까 ไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับ 야, 이거 뭐 진짜 촌사람이 다 됐어요. กลายเป็นคนบ้านนอกไปหมดแล้วครับ 모든 게 어색하고요. ทุกอย่างมันแปลกใหม่หมดเลยครับ 야, 이게 한국에서 적응해서 사는 게 무척 어려운 거예요. แล้วการที่จะไปใช้ชีวิตอยู่อย่างเคยชินเนี่ยมันยากมากเลยครับ 밥 한 끼를 이제 먹는데도 แล้วการกินข้าวสักมื้อหนึ่ง 뭐 ครับ 제일 싼 게 400바가 넘는 거예요. อย่างที่ถูกที่สุดเนี่ยก็จะประมาณ400อะไรอย่างเงี้ยครับ 뭐 400 บาท 조금 이렇게 좋게 먹으려면 600바, 700바인데 ถ้าจะกินดีกว่านั้นอีกนิดนึงก็จะประมาณ 500-600 บาทแล้วครับ 막 그 한 끼 먹는 게 막 떨려요. คือรู้สึกการกินข้าวมื้อหนึ่งที่เกาหลีมัน 야, สั่นไปหมดเลยครับ 사람들이 막 그 돈 쓰는 게 너무 커졌어요. คือการใช้เงินที่เกาหลีก็คือมันจำนวนมากขึ้นเยอะเลยครับ 그래서 이제 한국에 이제 며칠 이제 살다 오니까 แล้วพอไปอยู่ที่เกาหลีอยู่หลายวัน 막 무섭다고 할까요? จะพูดว่ายังไงดีครับ รู้สึกน่ากลัวเหรอครับ 아, 한국에 못 살겠다. แล้วรู้สึกว่าอยู่ที่เกาหลีไม่ได้ไม่ไหว 그래서 제가 가끔 이번에 태국 형제자매들이 이제 저하고 며칠 있었는데 แล้วอย่างครั้งนี้เองผมก็ได้ไปอยู่กับเบอร์ซิสเตอร์ที่มาจากประเทศไทยเนี่ยอยู่ด้วยกันหลายวัน 나한테 뭘 이제 한국에 대해서 물어보는 거라 แล้วถามอะไรกับผมครับถามเกี่ยวกับประเทศเกาหลีกับผม 나는 뭐 사실 어디에서 전철을 타고 어떻게 버스를 타고 이걸 잘 모르겠는 거예요. แต่ความจริงผมก็ไม่ค่อยรู้ครับว่าจะต้องนั่งรถไฟฟ้าที่ไหนต้องนั่งรถเมล์ที่ไหน 근데 사실 뭐 F1 자매가 나보다 더 잘 알아요. จริงๆความจริงแล้วซิสเตอร์แอปเปิลเนี่ยรู้มากกว่าผมซะอีกครับ 그래서 뭐 물어보길래 เห็นถามอะไรผม 나 태국 사람이에요. ผมก็เลยบอกว่าผมเป็นคนไทย 저기 F1이 나보다 더 많이 잘 아는 것 같아. ซิสเตอร์แอปเปิลรู้มากกว่าผม 그래 뭐 물어봐도 내가 잘 대답을 못 하겠어요. แล้วไม่ว่าถามอะไรผมจะตอบอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ 너무 이제 서울도 옛날 제가 서울에서 살던 데하고 너무 달라져가지고 เพราะว่าอย่างกรุงโซลเองมันก็แตกต่างจากตอนที่ผมอยู่เป็นอย่างมากครับ 뭐가 뭔지를 모르겠고 어디로 어떻게 가야 되는지 모르겠고 ไม่รู้ว่าอะไรมันคืออะไรจะต้องไปที่ไหนยังไง 그래서 야 이제는 진짜 뭐 농담으로 하는 말이 아니고 แล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่า 내가 태국 사람이 됐구나. คือมันไม่ใช่พูดเล่นๆครับรู้สึกว่าอ๋อผมกลายเป็นคนไทยไปแล้ว 한국에 가도 아는 게 아무것도 없고요. พอไปที่เกาหลีมันก็ไม่รู้อะไรสักอย่างครับ 운전을 해도 진짜 서툰 거예요. แล้วต่อให้ขับรถก็ขับรถรู้สึกมันก็ไม่ค่อยได้ครับ 뭐 길을 옛날에 알았던 그 길이 하나도 없어지고 새로운 길이 생겨가지고 เพราะทางที่เคยขับแต่ก่อนมันหายไปหมดครับเปลี่ยนเป็นทางใหม่หมดเลยครับ 그래서 진짜
한국에서 사는 것은 꼭 외국에 내가 간 기분이에요. แล้วผมจะรู้สึกเหมือนกับว่าไปอยู่ที่เกาหลีเนี่ยเหมือนไปอยู่ต่างประเทศครับ 그래서 진짜 이제 태국에 딱 돌아오니까 แล้วพอกลับมาที่ประเทศไทย 꼭 고향에 돌아온 것 같아요. จะรู้สึกเหมือนกลับบ้านเกิดครับ 말해요. 편안하고 여기가 모든 게 편안하고요. จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันสบายครับ 이제 그래서 야 내가 한국에 가서는 이제 못 살겠구나. ผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อผมไปอยู่ที่เกาหลีคงไม่ได้แล้ว 그래서 제가 이제 하여튼 죽을 때까지는 여기서 태국에서 살다가 이 태국에 묻혀야 될 것 같아요. ยังไงก็ตามก็รู้สึกว่าอ๋อจนกว่าจะตายผมก็คงจะต้องอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ฝังที่นี่นะครับ 이번에 하여튼 이렇게 한국에 가가지고 ยังไงก็ตามครับคือครั้งนี้ก็ไปที่ประเทศเกาหลี 여러 이제 형제 자매들 또 목사님들을 만나 뵙고 반가웠습니다. ไปเจอกับ Brother Sister ที่นั่นหลายคนแล้วไปเจอกับอาจารย์หลายท่านแล้วก็รู้สึกดีใจครับผม 또 이제 해외에서 선교를 했던 많은 선교사님들께 만나서 인사도 하고 서로 간증도 나누고 교제도 했습니다. แล้วก็ได้ทักทายกับมิชชันนารีที่มาจากหลายประเทศนะครับแล้วก็ได้คุยได้ให้คำพยานด้วย 그리고 이제 선교사님들이 말씀을 전하는 걸 듣기도 했습니다. แล้วก็ได้ฟังพระคำที่มิชชันนารีคนอื่นสอนด้วย 그 중에 이제 제가 선교사님들이 전하는 말씀 중에서 마음에 제일 남는 거 하나를 오늘 좀 얘기 좀 하고 싶습니다. ในวันนี้ก็เลยจะพูดถึงพระคำหนึ่งครับที่ได้ฟังแล้วรู้สึกเหลืออยู่ในใจมากที่สุดครับ 저희 그 심기원 선교사님이라고 계시는데 จะมีมิชชันนารีท่านหนึ่งครับที่ชื่อว่าชินกีอุน 심기원 ชิมกีวอนนะครับ 옛날에는 얼마 전에는 이제 피지에 있다가 ซึ่งแต่ก่อนเขาอยู่ที่ฟิจิครับ 지금은 이제 사모아라는 나라에 가서 선교를 하는데 ตอนนี้ก็ไปรับใช้พระเจ้าอยู่ที่ประเทศที่ชื่อว่าซามัว 제가 이제 그 선교사님을 처음 만나서 교제를 한 적은 2014년도였던 것 같아요. รู้สึกว่าผมเจอกับมิชชันนารีท่านนี้แล้วได้คุยกับท่านนี้เป็นครั้งแรกตอนปี 2014 ครับ 제가 이제 그 호주에 갔었을 때 คือตอนที่ผมไปที่ออสเตรเลีย 그때 이제 그 선교사님을 만난 적이 있어요. ผมเคยพบกับมิชชันนารีท่านนี้ครับ 근데 이분이 이제 피지의 선교사로 파송을 받기 전에 แต่ก่อนที่อาจารย์ท่านนี้จะถูกส่งไปที่ฟิจิ 그 전에는 어디에 선교사님으로 있었냐면 ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นมิชชันนารีอยู่ที่ 자메이카라는 그 나라의 선교사로 처음 파송을 받았대요. ที่ประเทศที่ชื่อว่าจาเมกาครับคือถูกส่งไปเป็นมิชชันนารีประเทศแรกคือที่ประเทศจาเมกา 그러니까 2005년도에 선교사로 파송을 받았으니까 คือเขาได้ถูกส่งไปเป็นมิชชันนารีตอนปี 2005 ครับ 거의 19년, 20년 정도 선교를 한 거죠. เท่ากับว่าเขารับใช้พระเจ้าที่ต่างประเทศมา 20 ปี 30 ประมาณ 20 ปีแล้วครับ 19비, 20비 이렇게 된 거죠. ประมาณ 19-20 ปีครับ 그러니까 2005년도에 คือตอนปี 2005 자메이카로 이제 선교사로 파송을 받았는데 ถูกส่งไปเป็นผู้รับใช้ที่จาเมกา 자메이카에 이제 먼저 간 선교사님이 계셨던 거죠. แล้วก็มีผู้รับใช้ที่ถูกส่งไปก่อนหน้าเขาอยู่ครับ 제가 알고 있기는 그 자메이카의 선교사님은 나이도 심기원 선교사보다도 많고 그 이제 자메이카의 선교를 아주 잘하고 있었던 그 선교사님 김진희 선교사님이 있었는데 เท่าที่ผมทราบคือก่อนที่มิชชันนารีท่านนี้จะไปเนี่ยก็มีมิชชันนารีที่อยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่อายุมากกว่าเขาแล้วก็กำลังรับใช้พระเจ้าอย่างดีที่นั่นครับที่น่าจะชื่อว่าคินี 김진희 선교사님이 คิม 있었습니다. ชินีนะครับ 이제 이 심기원 선교사님은 좀 어리죠. แล้วมิชชันนารีชิมกีวอนคนนี้เนี่ยค่อนข้างเด็กในตอนนั้น 적어도 생각할 때 한 15살 정도는 적을 것 같아요. 정확한 건 아니지만 คือผมก็ไม่รู้อย่างชัดเจนนะครับแต่น่าจะอายุน้อยกว่าคืออาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ยประมาณ15 ปีครับ 근데 이제 먼저 선교사로 가 있는 그 선교사님을 자꾸 판단하는 거예요. แต่ก็ไปตัดสินอาจารย์ที่ไปอยู่ก่อนหน้าเขาเนี่ย
เรื่อยๆครับ 왜 일을 저렇게 해? ทำไมถึงทำงานแบบนี้ 저렇게 안 해도 될 것 같은데. รู้สึกว่าไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นี่ 시기하는 마음도 있고 มีทั้งจิตใจที่อิจฉา 판단하는 마음이 더 มี 많고 จิตใจที่ตัดสินก็เยอะกว่า 선교 간지 이제 얼마 안 됐는데 คือไปรับใช้พระเจ้าได้ไม่นานครับ 먼저 가 있는 선교사님하고 자꾸 이제 싸우는 겁니다. แต่ก็ไปทะเลาะกับมิชชันนารีที่ไปอยู่ก่อนหน้าเรื่อยๆครับ 그래서 이제 더 이상 거기서 선교를 할 수 없었던 거죠. ก็เลยสุดท้ายไปรับใช้พระเจ้าอยู่ที่นั่นไม่ได้ครับ 적어도 이제 한 4년을 같이 먼저 간 선교사님하고 자메이카에 4년을 살았는데 ก็ไปอยู่ที่จาเมกากับมิชชันนารีที่ไปอยู่ก่อนหน้าเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณ4 ปีครับ 근데 도저히 거기서 선교를 못하고 แต่ก็รู้สึกรับใช้พระเจ้าที่นั่นไม่ได้ 거기서 이제 쫓겨난 거죠. สุดท้ายก็เหมือนโดนไล่นั่นเอง 더 이상 나 자메이카에 선교하기 싫어. อ๋อฉันไม่อยากจะไปรับใช้พระเจ้าที่จาเมกาอีก 그래서 ต่อ 이제 ไปแล้ว 한국으로 이제 돌아왔다는 거죠. ก็เลยกลับมาที่ประเทศเกาหลีค 자, รับ 이 돌아오게 된 여러 가지 이유가 있지만 มันก็มีหลายเหตุผลนะครับที่ได้กลับมาที่เกาหลี 근데 그 선교사님 마음에 어떤 마음이 그때 강했느냐면 แต่ณตอนนั้นจิตใจของมิชชันนารีคนนี้มีจิตใจว่า 그 한국의 속담에 이런 속담이 있어요. ที่เกาหลีจะมีสุภาษิตแบบนี้ครับ 용의 머리가 되는 것보다도 뱀의 아니 용의 꼬리가 되는 것보다도 뱀의 머리가 되는 게 낫다. คือจะมีสุภาษิตว่าเป็นหัวของงูดีกว่าเป็นหางของมังกร 태국에도 그런 거 있어요? ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ไหมครับ 어? 다른 사람의 꼬리가 돼가지고 짓밟히는 것보다도 머리가 되는 거 낫다. คือจะถูกคนอื่นเหยียบย่ำเป็นหางใช่ไหมครับถูกเหยียบย่ำเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเป็นหัวเนี่ยยิ่งดีกว่า 여러분도 학교 가서 매일 꼴등 가는 게 좋아, 1등 가는 게 좋아요? อย่างทุกท่านเองครับคือไปโรงเรียนแล้วได้ที่โหลเป็นประจำดีกว่าหรือได้ที่1ดีกว่าครับ 1등이 좋죠. ที่1ดีกว่าใช่ไหมค 그러니까 รับ 선교사님이 먼저 간 선교사님이 머리고 자기는 항상 꼬리로 있으니까 คือมิชชันนารีท่านเองก็รู้สึกแบบนี้ครับคือมิชชันนารีที่ไปอยู่ก่อนหน้าเนี่ยเป็นเหมือนเป็นหัวครับแล้วเขาเป็นหาง 그런 게 싫다. เขาไม่ชอบอะไรแบบนี้ 조그마한 나라에 가도 ต่อให้ไปประเทศเล็ก 머리가 돼야 되겠다. ๆจะต้องเป็นหัวดีกว่า 이 생각이 마음 깊숙이 자리 잡고 있는 거죠. ก็มีความคิดนี้ที่อยู่จับจองอยู่ในใจครับ 그러니까 사람들은 하나님의 말씀을 믿는 것보다도 คือผู้คนเนี่ย 하나님의 말씀을 믿는 것보다 사단이 준 생각을 더 믿게 되는 것과 같은 거죠. จะเชื่อในความคิดที่มารให้มากกว่าพระคำที่พระเจ้าให้ครับ 여러분 마음에도요. ในจิตใจของทุกท่านเองครับ 하나님 말씀을 믿는 것보다도 มากกว่าที่จะเชื่อในพระคำของพระเจ้า 어렸을 때부터 배워오고 본 것을 더 믿어요. จะเชื่อในสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กและเห็นมาตั้งแต่เด็กครับ 그냥 보고 배운 것이 몸에 이제 오랫동안 축적이 돼가지고 สิ่งที่เรามองเห็นและเรียนรู้มามันติดตัวมาเยอะเป็นเวลานาน 말씀을 믿는 믿음으로 사는 것보다도 ก็เลยจะมีใจว่า 생각을 믿는 마음이 더 많아요. จะมีใจที่เชื่อในความคิดมากกว่าพระคำ 자, 다시 얘기합니다. ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 신앙이라는 건 뭔 줄 압니까? สิ่งที่เรียกว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไรรู้ไหมครับ 말씀에 이끌려가는 거예요. คือการได้รับการจุงนำจากพระคำ 자기가 가지고 있는 마음을 버리고 ทิ้งจิตใจที่ตัวเองมี 하나님 말씀에 이끌려 사는 것이 신앙생활인데 แล้วการใช้ชีวิตตามพระคำของพระเจ้านั่นคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 많은 사람들이 신앙생활이 어렵게 하는 이유가 뭐냐면 แต่สาเหตุที่คนมากมายใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณยากก็เพราะว่า 여전히 옛날에 배워왔던 거 보고 느낀 거 자기 마음이 너무 큰 거예요. ยังมีสิ่งที่ตัวเองได้เห็นได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์รู้สึกแบบนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันใหญ่มากกว่าครับ 그래서 하나님의 말씀이 마음에 자리를 잡지 못하고 เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าก็เลยไม่สามารถจับจองที่อยู่ในใจได้ 하나님 말씀이 우리 마음을 못 이끌어가는 거라.
พระคำของพระเจ้าก็เลยไม่สามารถจุงนำเราได้ 너무 생각이 커 있고 경험이 많다가 เพ 보니까 ราะความคิดและประสบการณ์มันใหญ่มากครับ 이제 하나님 말씀이 마음에 자리 잡을 곳이 없습니다. ก็เลยไม่มีที่ที่จะให้พระคำของพระเจ้าจับจองที่อยู่ในใจ 그 심기원 선교사님이 자메이카에 가서 선교를 실패할 수밖에 없었던 이유가 สาเหตุที่มิชชันนารีชิมกีวอนได้ไปที่จาเมกาและได้แต่ล้มเหลวก็เพราะว่า 자기가 머리가 되고 싶은 거라. เขาอยากจะเป็นหัว 밑에 있기 싫은 거예요. ไม่อยากจะอยู่ใต้ภายใต้ใคร 내가 언제까지 이 사람 밑에 있어야 돼? ฉันจะต้องอยู่ภายใต้คนนี้จนถึงเมื่อไหร่ 아, 나도 그게 싫어. ฉันไม่ชอบเลย 많은 사람들이 직장 생활하다가 คนมากมายใช้ชีวิตทำงานครับ 이제 상관한테 혼나고 이제 책망받고 그러면요. เมื่อตอนที่ถูกหัวหน้าตักเตือนหรือว่า 이제 그게 싫어가지고 ไม่ชอบสิ่งนี้ครับ 직장에 나와가지고 ก็เลยออกมาจากที่ทำงานนั้น 오토바이 납장 오토바이 하는 게 더 나아요. แล้วรู้สึกว่าไปรับจ้างมอไซค์ดีกว่า 언제 일어나도 괜찮잖아요. 버- 늦게 일어나도 จะ 괜찮잖아요. ตื่นกี่โมงก็ไม่เป็นไรครับ 그 자기가 사장이잖아요. เพราะ 자기 ตัวเอง 마음대로 하잖아요. เป็นเหมือนเป็นเจ้าของเองครับทำตามใจได้ครับ 뭐 직장 가면 후원화가 많으니까 แต่ถ้าไปที่ทำงานเนี่ยจะมีหัวหน้าอยู่เยอะเลย 네, ครับ 그런 게 싫다는 ก็ 거죠. เลยไม่ชอบ 이 선교사님도 말은 선교사님인데 คือมิชชันนารีท่านนี้เองคือเป็นมิชชันนารีแค่ชื่อเฉยๆครับ 여전히 세상의 기준이 그 마음이 너무 강하다가 보니까 แต่ยังมีมาตรฐานและจิตใจของโลกนี้อยู่เยอะมากครับ 아이 난 선교하기 싫어. เอ้ยฉันไม่อยากจะรับใช้พระเจ้าที่ 아이 ต่างประเทศ 저 먼저 있는 선교사님 밑에 있는 게 싫어. ฉันไม่อยากจะอยู่ภายใต้มิชชันนารีคนอื่น 에이 그냥 한국 돌아가자. ฉันกลับประเทศเกาหลีดีกว่า 한국에 이제 돌아왔는데 แล้วกลับมาที่ประเทศเกาหลี 이제 강남교회에서 한 6개월을 훈련을 받았대요. ก็เลยได้รับการฝึกที่โบสถ์คังนามเป็นเวลา 6 เดือน 그때 제일 6개월 동안 제일 많이 들었던 그 이야기 중에 하나는 แล้วคำที่เขาได้ยินบ่อยและเยอะที่สุดในเวลา 6 เดือนนั้นก็คือ 너 그 마음 안 버리면 망해. ถ้าเธอไม่ทิ้งจิตใจนั้น เธอพินาศ 네가 머리가 되고 싶은 마음. จิตใจที่เธออยากจะเป็นหัว 그 마음 못 버리면 ถ้าเธอไม่ทิ้งจิตใจนี้ 너 망해. เธอจะพินาศ 그 말을 믿고 싶지 않은 거예요. คือไม่อยากจะเชื่อคำนี้ครับ 아이 목사님 나는 이제 그런 말도 듣기 싫습니다. อาจารย์ผมไม่อยากจะได้ยินคำนี้แล้ว 나는 이제 교회 있는 것도 싫어요. ผมไม่อยากจะอยู่ที่โบสถ์แล้วด้วย 나 집으로 갈 겁니다. ผมจะกลับบ้าน 그래서 이제 집이 광주였는데 แล้วบ้านเขาอยู่เมืองควังจูครับ 집으로 이제 가려고 막상 교회를 나오니까 แล้วก็เลยออกจากโบสถ์มาจะกลับบ้านครับ 그때가 2008년도 12월 23일 날이었대요. ณตอนนั้นคือปี 2008 ครับ เดือนธันวา น่าจะประมาณวันที่ 13 ประมาณนี้ครับ 23 ครับ 23이면 무슨 날이에요? วันที่ 23 คือวันอะไรครับ 이브 크리스마스 이브 전날. คือวันก่อนคริสต์มาสอีฟครับ 한국에서는 제일 추운 때예요. คือถ้าเป็นที่เกาหลีเป็นช่วงที่หนาวที่ 막 สุดครับ 눈도 내리고 ขี่ม้าตกด้วย 그때 ณตอนนั้น 자기 아이들 둘 아내를 데리고 고향으로 갈 때 ตอนที่เขาได้พาลูก2 คนและพาภรรยากลับบ้านเกิด 한편으로 야 내가 결국에는 이렇게 쓸쓸하게 집으로 돌아가야 되나? ส่วนหนึ่งในใจก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องกลับบ้านเกิดอย่างน่าเศร้าแบบนี้เหรอเนี่ย 내가 이렇게밖에 안 되나? ฉันได้แค่นี้เองเหรอ 내가 왜 나를 믿는 마음을 왜 못 버리지? ทำไมฉันถึงทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเองไม่ได้ล่ะ 목사님이 그 마음 버리라고 그렇게 책망하는데도 ทั้งที่อาจารย์ตักเตือนให้ทิ้งจิตใจ 내가 นี้ 왜 이 마음을 못 버리나? แต่ทำไมฉันถึงทิ้งจิตใจนี้ไม่ได้ 아, 이걸 버려야 된다는 거 알지만 ฉันก็รู้นะว่ามันต้องทิ้ง 버릴 수가 없는 거예요. แต่มันทิ้งไม่ได้ 버리기도 싫은 거예요. และไม่อยากจะทิ้งด้วย 그래서 이제 그냥 집으로 이제 돌아가는 거예요. ก็เลยกลับบ้านครับ 집으로 딱 가니까 พอกลับไปที่บ้าน 아버지가 식당을 했대요. คุณพ่อก็กำลังทำร้านอาหาร 근데 그때 처음 겨울이니까 และตอนนั้นเป็นฤดูหนาวที่หนาวครับ 겨울 옷이 이제 선교사님이 없었던 거예요. มิเชลีไม่มีเสื้อของพวกในฤดูหนาวครับ 자기는 선교할 때 더운 나라니까
เพราะตอนที่เขารับใช้พระเจ้าเป็นประเทศร้อนครับ 여름 옷밖에 없는데 ก็เลยมีแค่ชุดของฤดูร้อนครับ 집에 가보니까 พอกลับไปที่บ้าน 자기 겨울이 없어 겨울에 입는 옷이 없어가지고 ก็ไม่มีชุดที่จะใส่ในฤดูหนาว 아버지 옷을 입었대요. ก็เลยไปใส่ชุดคุณพ่อครับ 아버지 옷을 입고 이제 호주머니를 딱 이렇게 넣었는데 ไปใส่ชุดของคุณพ่อแล้วก็เอามือใส่เข้าไปในกระเป๋าครับ 어? 이게 뭐야? อ้าวมันคืออะไร 호주머니에 뭐가 들어있어요? ในกระเป๋ามีอะไรครับ 담배가 들어있는. มีบุหรี่ครับ 야 옛날에 많이 폈던 건데 โอ้ยแต่ก่อนนี่เคยสูบเยอะเลย 선교사라고 담배는 사서 피울 수는 없는데 เป็นมิชชันนารีก็ไม่ได้ซื้อมาสูบเลย 오랫동안 담배를 끊고 선교사로 살았는데 ก็ใช้ชีวิตเป็นมิชชันนารีไม่ได้สูบบุหรี่มาเป็นเวลานานมาก 근데 담배가 어디에 지금 들어있어요? แต่ตอนนี้บุหรี่มันอยู่ที่ไหนนะครับ 호주머니에 있는 거예요. อยู่ในกระเป๋ากางเกงครับ 그럼 그거 피해야 돼요, 안 피해야 돼요? งั้นต้องสูบหรือไม่สูบครับ 에? 피해야 돼요, 안 피해야 ต้อง 돼요? สูบหรือไม่สูบครับ 수비에 สูบเหรอครับ 선교사가 피해야 돼요, 안 피해야 돼요? มิชชันนารีต้องสูบหรือไม่สูบครับ 이거 뭐 수비인지 마이수비인지 뭐 이게 맞네요. 다른데 ครับไม่รู้ว่าพูดว่าไม่สูบหรือสูบกันแน่นะครับ 자기도 망설인 거죠. คือตัวเขาเองก็ลังเลเหมือนกันครับ 에이, 선교사가 진짜 담배 피우면 되겠나? เป็นมิชชันนารีแล้วสูบบุหรี่มันได้เหรอเนี่ย 아, 피지 อ๋อ 말자. ไม่สูบดีกว่า 에이, 피면 안 มัน 되지. ไม่ควรสูบ 스스로 이제 자꾸 이제 절제를 해보고 자제를 하는데 ก็พยายามยับยั้งครับด้วยตัวเองครับ 안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼. ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ 근데 추울 때 넣을 때마다 거기에 걸리잖아요. แต่ทุกครั้งที่มันหนาวแล้วเอามือล้วงกระเป๋ามันก็จะเจอบุหรี่ครับ 한 시간은 참을 수 있는데 ทนชั่วโมงหนึ่งมันทนได้ 2시간, 3시간 하루 종일 이제 넣을 때마다 걸리니까 แต่มัน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงทั้งวันครับทุกครั้งที่เอามือล้วงกระเป๋าก็จะเจอครับ 야야 그냥 한 수금 한 번만 빨아보자. งั้นขอดูดแค่เหมือนลมหายใจเดียวแล้วกัน 한 번 딱 빨았는데 แล้วก็ไปดูดทีนึง 옛날 맛이 다시 살아나는 거예요. มันเหมือนได้ลิ้มรสในสมัยเดิมครับรสเก่า 이야 막 이게 시원한 거예요. แล้วรู้สึกเย็นสบาย 그래 이 맛이지. อ๋อใช่รสชาตินี้แหละ 내가 오랫동안 담배를 안 피고 ฉันไม่ได้สูบมานานมาก 왜 แล้ว 이렇게 살았는가. แล้วทำไมต้องไม่สูบล่ะ 이제 담배를 계속 피게 된 거지. แล้วก็เลยเริ่มสูบบุหรี่เรื่อย 에이 이제 나는 안 되겠다. ๆอ๋อฉันคงไม่ได้แล้วแหละ 에이, 선교사는 다시는 안 อ๋อ 되겠구나. ฉันคงเป็นมิชชันนารีอีกไม่ได้แล้วแหละ 그래서 이제 뭐 교회 나가는 것도 싫고 ก็เลยรู้สึกไม่อยากจะไปเข้าโบสถ์อีก 그때 선교사로 간다고 대학교 다니는 학교를 중퇴하고 갔는데 คือณตอนนั้นครับเพื่อที่จะเป็นมิชชันนารีเขาก็เลยเหมือนพักการเรียนที่เขาเรียนอยู่ครับ 에이 이제 고향에 ต 돌아왔으니까 อนนี้กลับบ้านเกิดแล้ว 이제 대학교를 졸업해야 되겠다. อ๋อต้องเรียนให้จบมหาลัยดีกว่า 내가 대학교 안 졸업을 안 พ 하니까 อฉันเรียนไม่จบ 그 선교사님이 자기는 대학교 졸업했다고 나를 무시했지. อ๋อมิชชันนารีคนนั้นคนอีกคนนึงเนี่ยดูหมิ่นฉันเพราะฉันไม่ได้จบมหาลัยใช่ไหม 그 선교사님은 대학교 나고 똑똑하고 좋은 대학교 나왔다고 나를 무시했지. เพราะมิชชันนารีอีกท่านหนึ่งคนนั้นเนี่ยคือจบจากมหาลัยและเป็นคนฉลาดและดูหมิ่นฉันเพราะฉันไม่จบ 에이, 내가 그런 무시당하기 싫어. ฉันไม่อยากจะถูกดูหมิ่น 나도 대학교 졸업장을 따야 되겠다. ฉันเองก็ต้องรับใบจบให้ได้ 그래서 이제 다시 대학교 들어가가지고 ก็เลยลงทะเบียนไปเรียนใหม่ครับ 4년을 또 대학교를 다닌 거예요. แล้วเรียนมหาลัย4 ปีครับ 그래서 이제 대학교를 졸업했어요. และจบเรียนจนเรียนจบครับ 막상 또 졸업하니까 พอเรียนจบแล้ว 내가 왜 이거 졸업장을 딴다고 4년 동안 이거 무슨 시간을 왜 허비한 거야. ก็รู้สึกว่าฉันทำไมต้องไปเรียนจบมหาลัยเพื่อจะได้รับใบจบมาเพื่ออะไรเนี่ย 막상 따고 나니까 พอรับใบจบมาครับ 내가 왜 그랬지. ฉันทำไปเพื่ออะไร 또 후회하는 거예요. ก็เสียใจภายหลังอีกครับ 대학교 졸업장이 없을 때는 꼭 필요할 것 같아가지고 대학교를 다녔는데 ตอนที่ไม่มีใบจบการศึกษาในมหาลัยนี่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจำเป็นมากและอยากจะจบครับ 막상 졸업장을 받으니까 แต่พอได้รับใบจบครับ 이것이 자기를 또 행복하게 해주지는 못하는 거예요. แต่สิ่งนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เขามีความสุขครับ 그러니까 또 후회하고 ก็เลยเสียใจ 또 ภายหลัง 한숨을 อีก 싣고 แล้วก็ถอนหายใจอีก 야,
내가 뭘 위해서 어떻게 살아야 되는지 ฉันต้องใช้ชีวิตเพื่ออะไรยังไงกันแน่ 이제 진짜 길을 잃어버린 양처럼 된 거죠. ตอนนี้กลายเป็นเหมือนแกะที่หลงทางครับ 많은 사람들이 คนมากมาย 세상을 살다가 ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลก 많은 시간을 허비하는 게 뭡니까? แล้วที่เสียเวลาไปเยอะคืออะไรครับ 조금 전에 제가 얘기한 것처럼 เหมือนกับที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้ 뭘 믿어요? เชื่ออะไรครับ 야, 용의 꼬리가 되는 것보다도 뱀의 머리가 되는 게 나아. เป็นหัวงูเนี่ยดีกว่าเป็นหางมังกร 이걸 은연중에 자기가 믿는 마음이 너무 강했던 거죠. คือมีจิตใจที่เชื่อในสิ่งนี้เนี่ยอยู่ในจิตใจลึกๆเนี่ยแรงมากครับ 내가 자기가 이런 마음을 가지고 있는 그러는 동안 ในช่วงเวลาที่เขามีใจแบบนี้ 하나님이 자기 앞에 어떤 마음을 가지고 있는지를 전혀 생각을 해보지 않았던 거죠. เขาไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าจะมีใจยังไงกับเขาครับ 근데 어느 날 이런 말씀을 이제 본 거죠. แล้ววันหนึ่งก็ได้ไปเห็นพระคำหนึ่ง 이사야 54장에 보면 ดูในอิสยาห์บทที่ 53 นะครับ 7절과 8절에 보면 ในข้อที่ 7 และ 8 นะครับ ท่าน 읽겠습니다. จานนะครับ ท่านถูกบีบบังคับ และท่านถูกข่มใจถึงกระนั้นท่านก็ไม่ปริปากเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า และเหมือนแกะที่เป็นใบ้อยู่หน้าผู้ตัดขนของมันฉันใด ท่านก็ไม่ปริปากของท่าน 54장입니다. ขอโทษนะครับ บทที่ 54 นะครับ ข้อที่ 7 และ 8 นะครับ เราได้ละทิ้งเจ้าอยู่หน่อยเดียว แต่เราจะรวบรวมเจ้าด้วยความสมเพชยิ่ง เราได้ซ่อนหน้าของเราจากเจ้าด้วยความพิโรธอันท่วมท้นอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความรักนิรันดร์เรามีความสมเพชเจ้าพระเจ้าพระผู้ไถ่เจ้าตรัสดังนี้ 자, 여기서 중요한 건 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญจากตรงนี้ก็คือ 하나님이 우리를 향해서요, 인간을 향해서 언제 화를 내시는 줄 압니까? พระเจ้าจะรู้สึกโมโหกับมนุษย์เราเมื่อไหร่รู้ไหมครับ 뭐 간음하고 살인하고 뭐 이럴 때 하나님이 화를 내는 걸로 사람들이 생각하는데 ผู้คนจะชอบคิดว่าพระเจ้าจะโมโหตอนที่เราล่วงประเวณีฆ่าคนอะไรอย่างนี้ครับ 아닙니다. ไม่ใช่ครับ 하나님이 인간을 보고 막 진노하시고 화를 내는 것은 ตอนที่พระเจ้ามองมนุษย์และโมโหและพิโรธก็คือตอน 어떤 때입니까? ตอนไหนครับ 나를 믿는 마음이 강한 사람, คนที่มีใจที่เชื่อในตัวเองอย่างรุนแรง 자기가 머리가 되고 싶은 사람, คือคนที่อยากจะเป็นหัว 목사님이 심기원 선교사님이 선교를 실패하고 돌아왔을 때 เมื่อตอนที่มิชลีชิมยีวอนได้ล้มเหลวจากการเป็นมิชลีและกลับมา 너 그 생각 버리지 않으면 너 망해. อาจารย์ได้บอกกับเขาว่า ถ้าเธอไม่ทิ้งจิตใจนี้เธอต้องพินาศ 너를 믿는 마음 버리지 않으면 ถ้าเธอไม่ทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเอง 너 망한다. เธอจะพินาศนะ 그 말씀을 목사님이 해주셨는데 อาจารย์ได้พูดสิ่งนี้ให้เขาแล้วครับ 그거 믿어요 안 믿어요? แต่เขาเชื่อไหมครับ 그거 믿기 싫은 거라. ไม่อยากเชื่อครับ 너를 믿는 마음, จิตใจที่เชื่อในตัวเธอ 그 마음 버리지 못하면 ถ้าเธอไม่ทิ้งจิตใจนี้ 너 망한다. เธอจะพินาศนะ 그렇게 목사님이 책망을 해도 ถึงอาจารย์จะตักเตือนแบบนี้ 그 말씀 듣기 싫은 거예요. ก็ไม่จะฟังคำเหล่านี้ครับ 오히려 그 심기원 선교사님 어떤 마음을 가지고 있냐면 แต่มิชลีชิมกิวอนกลับมีจิตใจแบบไหนครับ 목사님 왜 나를 망한 자로 봅니까? ทำไมอาจารย์ถึงมองว่าฉันจะพินาศล่ะ 나 젊었는데 ฉันยังหนุ่ม 내가 공부하면 성공할 수도 있고 ถ้าฉันเรียนหนังสือฉันก็ประสบความสำเร็จได้ 나 잘할 수 있는데 ฉันสามารถทำได้ 왜 나를 망한 자로 봅니까? ทำไมถึงมองว่าฉันล้มเหลวแล้วล่ะ 나는 그런 목사님이 싫어요. ฉันไม่ชอบอาจารย์เลย 나는 그런 교회가 싫어요. ฉันไม่ชอบโบสถ์แบบนี้ 그래서 더 이상 훈련 받기도 싫어요. ก็เลยไม่อยากจะได้รับการฝึกอีกต่อไป 차라리 이런 말 더 이상 듣기 싫으니까 ฉันไม่อยากฟังคำเหล่านี้แล้ว 나 그냥 집에 갈 ฉัน 겁니다. ขอกลับบ้านเลยแล้วกัน 그래서 이제 집에 가는 거죠. ก็เลยกลับบ้านครับ
목사님은 그 심기원이 이렇게 다시 자메이카에서 선교를 망하고 돌아왔을 때 เมื่อตอนที่มิชลีชิมกิวอนได้ล้มเหลวและกลับมา 목사님은 심기원 선교사를 망한 자로 봤습니다. อาจารย์ได้มองว่าเขาเป็นคนที่ล้มเหลวครับ 너 실패했어. เธอล้มเหลว 너 แล้ว 선교 가가지고 4년 동안 뭘 했나? เธอไปเป็นมิชลีแล้วเธอทำอะไรเป็นเวลา4 ปี 너 실패자야. เธอเป็นคนที่ล้มเหลว 이렇게 목사님이 보시는데 อาจารย์มองอย่างนี้ครับ 자기는 แต่ตัวเอง 그런 게 싫은 거예요. ไม่ชอบอะไรแบบนี้ครั 왜 บ 목사님 나를 실패자로 봅니까? ทำไมอาจารย์ถึงมองว่าฉันเป็นคนล้มเหลวแล้วล่ะ 나는 그래서 목사님이 싫어요. ฉันก็เลยไม่ชอบอาจารย์ 나 그래서 교회도 싫고 ฉันก็เลยไม่ชอบโบสถ์ 난 옛날처럼 살 겁니다. ฉันจะใช้ชีวิตเหมือนเก่า 그래서 이제 그냥 고향으로 내려간 거죠. ก็เลยกลับบ้าน 내려가서 뭐 합니까? กลับไปที่บ้านเกิดแล้วทำอะไรครับ 옛날처럼 그냥 담배 피고 ก็สูบบุหรี่เหมือนเก่า 옛날처럼 그냥 학교 대학교나 다니자. แล้วไปเรียนมหาลัยเหมือนเดิมดีกว่า 대학교를 졸업해야 뭐 어떻게 먹고 살지. ต้องเรียนจบมหาลัยถึงจะกินหรือว่าจะต้องทำงานอะไรสัก 대학교도 อ 안 ย่าง 나와가지고 ได้ 세상에 어떻게 사나. ถ้าไม่เรียนไม่จบแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ 그 생각을 버리지를 못하는 거예요. แล้วทิ้งจิตใจนี้ไม่ได้ครับ 그런 자기를 믿는 마음을 가지고 있었을 때 ตอนที่มีจิตใจที่เชื่อในตัวเองแบบนี้ 하나님은 그런 사람을 향해서 진노하시는 거라. พระเจ้าพิโรธกับคนแบบนี้ครับ 이미 우리 인간은요 มนุษย์เรา 망한 사람들입니다. เป็นคนที่ล้มเหลวแล้วครับ 다시 얘기하면 ไทยพูดอีกครั้ง 우리 인간이 태어날 때부터 ตั้งแต่มนุษย์เราเกิดมา 죄인이었어요. เป็นคนบาปครับ 죄인이라는 말은 무슨 말이에요? คนบาปคือหมายความว่าอะไรค 죄의 รับ 삭은 사망이다. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย 그러면 사망이 이미 그 사람에게 왔잖아요. งั้นความตายได้เข้ามาสู่คนคนนี้แล้วครับ 그러면 모든 인간이 하나님 앞에 어떤 사람입니까? งั้นคนทุกคนเป็นยังไงต่อหน้าพระเจ้าครับ 죽은 사람이에요. เป็นคนตายครับ 죽은 사람이 뭐 할 수 있는 게 뭐가 있습니까? งั้นคนตายจะทำอะไรได้ครับ 죽은 사람이 무슨 자존심이 있습니까? คนตายจะมีศักดิ์ศรีอะไรครับ 근데 왜 무시당하는 게 싫습니까? แต่ทำไมถึงไม่ชอบถูกดูหมิ่นครับ 왜 책망받는 것도 싫고 ทำไมถึงไม่ชอบถูกตักเตือน 왜 꼬리가 되는 거 싫습니까? ทำไมถึงไม่อยากจะเป็นหางครับ 자기가 죽었다고 생각하지 않는 거죠. เพราะเขาไม่คิดว่าเขาตายแล้ว 자기는 뭘 해도 잘할 수 있다라는 생각을 믿고 있지. เขาจะมีความคิดว่าทำอะไรก็ทำได้ 진짜 자기가 망한 자라고 생각을 하기 싫은 거죠. แต่เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนที่ล้มเหลวแล้วครับ 근데 하나님이 우리 인간을 봤을 때 แต่เมื่อตอนที่พระเจ้ามองมนุษย์เรา 너는 이미 망한 자야. เธอเป็นคนที่ล้มเหลวแล้ว 이미 너는 버려졌어. เธอถูกทิ้งแล้ว 너는 진짜 에스겔서 16장 4절 5절처럼 เหมือนกับพระคำเอเสเคียลบทที่ 겉이 하야 말하는 것처럼 16 เหมือนกับที่พูดในข้อที่ 너는 이미 버려졌고 5 เธอถูกทิ้งแล้ว 모든 사람에게 실어버린 바 됐다. แล้วก็เป็นที่น่ารังเกียจจากผู้คนแล้ว 너는 버려질 수밖에 없고 เธอได้แต่ถูกทิ้ง 모든 사람이 너를 싫어해. แล้วมีทุกๆคนเนี่ยได้แต่รังเกียจเธอ 근데 그렇게 실어버린 바 되는 거 싫은 거라. แต่ไม่อยากจะเป็นคนที่เป็นที่น่ารังเกียจครับ 그런 사람 되기 싫어가지고 ไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้น 더 좋은 대학교 나오고 ก็เลยพยายามจบมหาลัยที่ดีขึ้น 좋은 옷 입고 สวมเสื้อผ้าที่ดีขึ้น 예쁜 화장하고 แล้วแต่งหน้าที่ดี 자기를 아름답게 사람들에게 보이고 싶은 거예요. พยายามให้ผู้คนเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่งดงาม 이미 모든 사람들은 จริงๆแล้วทุกๆคน 가장 더러워가지고 เป็นคนที่สกปรกที่สุด 모든 사람에게 버림받을 수밖에 없는 게 인간입니다. แล้วได้แต่คนทุกๆคนทิ้งนั่นคือมนุษย์ครับ 근데 이런 거 싫은 거예요. แต่ไม่ชอบอะไรแบบนี้ค 이 รับ 선교사님도 그렇게 사는 게 싫은 거예요. มิชลินท่านนี้เองก็ไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 그래서 이 자메이카 선교사로 있다가 ก็เลยจากอยู่ที่จาเมกาเป็นมิชลินที่ 한국에 นั่น 돌아와서 และกลับมาที่เกาหลี 훈련받고 다시 나가기 싫은 거예요. แล้วได้รับการฝึกและไม่อยากจะออกไปอีก 그래서 자기 집에 가서 아버지 식당 일하는 데 도와주면서 ก็เลยกลับไปที่บ้านแล้วไปช่วยคุณพ่อที่ทำเปิดร้านอาหาร 거기서
대학교 4년을 다시 졸업을 했습니다. แล้วเขาไปเรียนจบมหาลัยที่นั่นครับ 하나님이 이런 나를 보고 พระเจ้ามองฉันที่เป็นอย่างนี้ 어떻게 나를 보고 어떻게 하실까? มองแล้วทำยังไงจะทำยังไงกับฉัน 하나님이 나를 향해서 진노하시는구나. พระเจ้ากำลังพิโรธกับฉันนี่เอง 왜요? เพราะอะไรครับ 나를 믿는 마음을 버리지를 못하니까. เพราะไม่ยอมทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเองครับ 이미 망한 자인데 ทางนั้นที่เป็นคนที่ล้มเหลวแล้วครับ 그 망한 것을 받아들이고 싶지 않은 거예요. แต่ไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวแล้ว 하나님이 우리 인간을 언제 버리겠습니까? พระเจ้าจะทิ้งมนุษย์เราเมื่อไหร่ครับ 뭐 우리가 악한 짓을 하기 때문에 우리를 버리는 건 절대 아니에요. มันไม่ใช่ว่าทิ้งเราก็ตอนทิ้งเราตอนที่เราทำอะไรชั่วร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ 하나님을 믿지 않고 แต่เมื่อตอนที่เราไม่เชื่อในพระเจ้า 자기를 믿고 살 때 และใช้ชีวิตเราที่เชื่อในตัวเอง 하나님이 잠시 인간을 버릴 수밖에 없는 거예요. พระเจ้าได้แต่ทิ้งมนุษย์ไปชั่วคราวครับ 많은 사람들은 이런 마음의 세계를 정확히 모르기 때문에 แต่คนมากมายไม่รู้โลกของจิตใจนี้ครับ 여전히 자기 생각만 믿고 세상을 살지. ก็เลยยังเชื่อแต่ความคิดของตัวเองและใช้ชีวิตอยู่บนโลก 이 ครับ 선교사님도 그 마음을 버리지 못해가지고 มิชชันนารีท่านนี้เองครับทิ้งจิตใจนี้ไม่ได้ 8년을 헛된 시간을 보낸 거죠. แล้วใช้เวลาไปสิ้นเปลืองเป็นเวลา8 ปีครับ 근데 어느 날 말씀을 읽다가 แต่วันหนึ่งได้อ่านพ 또 ระค 하나 마음에 말씀이 들어온 게 있어요. ำแล้วมีพระคำอีกพระคำหนึ่งครับที่เข้ามาในใจ 사무엘상 16장 1절을 읽겠습니다. จะดูใน1 ซามูเอลบทที่16นะครับ1절 모티 15 커티는 1 ซามูเอลบทที่16ข้อที่1นะครับพระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าเจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลนานเท่าใดเล่าเมื่อเราถอดเขาจากเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้วจงเติมน้ำมันให้เต็มเขาสัตว์ของเจ้าแล้วก็ไปเถอะเราจะใช้เจ้าไปหาเจสซีชาวเบธเลเฮมเพราะว่าในหมู่พวกบุตรของเราจัดเตรียมกษัตริย์องค์หนึ่งไว้แล้วสำหรับเรา 사무엘이 무척 슬퍼가지고 울고 있었습니다. ซามูเอลกำลังเศร้ามากและร้องไห้ครับ 하나님이 말씀하셨어요. และพระเจ้าตรัส 너 왜 우는 거야? ทำไมเธอถึงร้องไห้ 이미 하나님은 사울을 버렸는데 พระเจ้าทิ้งซาอูลไปนานแล้วครับ 버린 것 자체에 슬퍼하는 건데 แล้วก็กำลังเศร้ากับที่ทิ้ง 하나님이 야 너 왜 슬퍼해? แต่พระเจ้าบอกเธอจะเศร้าไปทำไม 하나님은 사울을 버린 거에 대해서 กับการที่พระเจ้าทิ้งซาอูล 하나님은 슬퍼하지 않는데 พระเจ้าไม่เศร้าครับ 사무엘은 슬퍼하는 거예요. แต่ซามูเอลเศร้า 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님이 나를 버렸어요. พระเจ้าทิ้งเราครับ 하나님은 그걸 당연히 생각하고 계시는데 พระเจ้ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันแน่นอนครับ 근데 나는 แต่เรา 내가 버림당했다 싶으면 เมื่อตอนที่เรารู้สึกว่าเราถูกทิ้ง 슬픈 거예요. เราเศร้าครับ 너 왜 슬퍼하냐? เธอจะเศร้าไปทำไม 너는 죄밖에 없으니까 เธอเนี่ยมีแต่บาป 당연히 버림받아야 되는 거 아니야? มันก็ต้องแน่นอนสิต้องถูกทิ้งอยู่แล้วนี่ 근데 왜 슬퍼한다는 것은 แล้วที่เธอเศร้าเนี่ย 내가 뭐 더러운 것밖에 없습니까? มันหมายความว่าฉันมีแต่สิ่งที่โสโปรกอย่างเดียวเหรอ 더러운 것만 있는 게 아닙니다. ฉันไม่ได้มีแต่สิ่งที่โสโปรก 나도 깨끗한 거 있고 잘한 거 있고. ฉันมีสิ่งที่สะอาดและมีสิ่งที่ทำได้ดีด้วย 내가 왜 잘하는데 왜 나를 버립니까? ฉันทำได้ดีแล้วท่านมาทิ้งฉันทำไม 하나님을 대적하고 กำลังต่อต้านพระเจ้า 하나님 말씀을 무시하고 있는 사무엘처럼 เหมือนกับซามูเอลที่กำลังดูหมิ่นพระคำของพระเจ้า 우리 인간이 어떤 마음을 가지고 있습니까? มนุษย์เรามีจิตใจแบบไหนครับ 하나님이 이미 나를 버렸다 해도 ต่อให้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทิ้งเราแล้ว 그거 믿기 싫은 거라. เราไม่อยากจะเชื่อครับ 어떤 사람이 그걸 믿기 싫습니까? คนแบบไหนครับที่ไม่อยากจะเชื่อครับ 자기가 잘한 게 있고 잘난 사람이라고 믿으니까 เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งและดี 버렸다는 거, 버림받는 거 싫은 거죠. ก็เลยไม่อยากจะถูกทิ้ง 나도 잘할 수 있는데 ฉันเองก็ทำได้นะ 왜 나를 แล้วมา 버리십니까? ทิ้งฉันทำไม 이런 마음이 강할 때 เมื่อตอนที่มีจิตใจนี้อย่างรุนแรง 슬퍼하는 거죠.
ก็จะเศร้าครับ 버린 것 자체를 슬퍼하고 있는 거죠. ก็กำลังทิ้งกับการที่ถูกทิ้งอยู่นั่นเอง 이게 사무엘이 지금 슬퍼하는 것처럼 เหมือนกับที่ซามูเอลกำลังเศร้า 그러면 이 선교사님도 왜 8년 동안 많은 시간을 허비하고 슬퍼하고 있습니까? แล้วทำไมมิชลีคนนี้ถึงกำลังเศร้าและเสียเวลาเป็นเวลามากมายแบบนี้ล่ะครับ 하나님이 버렸다는 걸 믿지 않는 거예요. ไม่เชื่อพระเจ้าทิ้งแล้วครับ 그리고 자기가 가장 더럽고 악한 사람이라는 것도 믿지 않는 거죠. และไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนที่โสโปรกและชั่วร้ายที่สุดด้วยครับ 그래서 많은 혼돈을 가졌는데 ก็เลยมีความสับสนเป็นอยู่อย่างมากเลยครั 이 บ 말씀을 이제 보면서 เมื่อตอนที่ได้เห็นพระคำแบบนี้ 내가 진짜 악한 사람이구나. อ๋อฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายจริง 내가 말씀을 진짜 안 믿는 ๆ 사람이구나. ฉันเป็นคนที่ไม่เชื่อพระค 이미 하나님이 나를 버렸는데 ำพระเจ้าได้ทิ้งฉันไปแล้ว 나는 왜 나를 버리지를 못하고 แต่ 있을까? ทำไมฉันถึงไม่ได้ทิ้งฉันกัน 이런 แน่ 부분에 더 교제를 받고 배워야 되겠구나. จะต้องได้รับการสามัคคีธรรมและเรียนรู้ในส่วนนี้มากขึ้นดีกว่า 그래서 다시 성교학교를 갔다는 거죠. ก็เลยเข้าไปโรงเรียนมิชชันนารีอีกครั้งหนึ่ง 다시 이제 강남교회로 가가지고 กลับไปที่โบสถ์กังนำครับ 이제 훈련을 또 받고 แล้วได้รับการฝึก 그래서 이제 다시 이제 선교사로 피주로 선교사로 이제 갔던 거죠. 2013년도에 이제 피주로 갔습니다. แล้วก็ได้ไปที่ฟิจิครับตอนปี 2013 ครับ 그러니 2005년도에 자메이카에 갔다가 이제 4년 만에 이제 다시 피지로 가는 거죠. คือหลังจากที่ออกมาจากจาเมกา4 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ไปที่ฟิจิอีกครั้งหนึ่งครับ 아니지. 2005년도에 피지 갔다가 4년 하다가 다시 한국에 돌아와서 대학교 졸업하고 그러니까 8년 있다가 다시 이제 선교사로 파송을 받은 거예요. คือไปที่จาเมกาแล้วก็ไปรับใช้พระเจ้านั้นที่นั่น4 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็ได้กลับมาแล้วก็อยู่ที่เกาหลีประมาณ8 ปี แล้วก็ถูกส่งไปเป็นมิชชันนารีอีกครั้งหนึ่งครับ 피지로 이제 가서 또 선교를 시작하는데 ก็ไปที่ฟิจิแล้วก็เริ่มต้นรับใช้พระเจ้าใหม่ที่นั่น 거기서 선교를 잘 하고 있는데 แล้วกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ที่นั่นอย่างดีครับ 호주에 선교를 하고 있었던 양홍기 선교사가 자기 우회로 또 오는 거예요. ก็มีมิชชันนารีครับที่ชื่อว่ามิชชันนารียังกีเนี่ยก็มาที่ออสเตรเลียครับมาอยู่เป็นเหมือนหัวเขาอีก 아, 자기는 머리로 가는 줄 알았는데 ตอนแรกเขาคิดว่าเขาไปที่นั่นอยู่เป็นหัว 또 호주에서 저기보다도 어른 선배가 또 자기에게 오잖아요. 피지로 또 오잖아요. แต่ก็มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่อาวุโสกว่าเขาเนี่ยมาที่ฟิจิอีกครับ 옛날 자메이카처럼 또 되는 거예요. มันก็เป็นเหมือนจาเมกาเลยครับ 그게 싫어가지고 한국으로 도망갔는데 เขาไม่ชอบสิ่งนี้ก็เลยหนีไปที่เกาหลี 또 다시 이런 일이 번복이 또 되나. แต่มันก็มีเรื่องแบบนี้ซ้ำอีกแล้วเหรอ 그래서 피지에서 그 양호기 선교사하고 거의 또 한 4년을 같이 살아요. แล้วก็อยู่กับอาจารย์ยังงกิที่นั่นครับเป็นเวลา4 ปีที่ฟิจิอีกครับ 꼬리가 되는 것보다도 용의 꼬리가 되는 것보다도 뱀의 머리가 돼야 된다고 그것 때문에 자메이카 도망 나와가지고 피지로 왔는데 หนีมาจากจาเมกาแล้วมาที่ฟิจิเพราะอยากจะเป็นหัวงูยังจะดีกว่าหางมังก 근데 ร 또 뭐가 된 거예요? แต่ตอนนี้เป็นอะไรอีกแล้วครับ 꼬리가 또 되는 거예요. เป็นหางอีกแล้วครับ 아이 나 그래 싫어. อ๋อฉันไม่เอาฉันไม่ชอบ 그리고 이제 시험 들어가지 있는데 แล้วก็อยู่โดยที่ถูกทดลองแบบนั้นครับ 작년 2024년 작년이죠. แล้วปีที่แล้วปี 2024 ครับ 갑자기 한국에 연락이 왔어요. อยู่ดีทางเกาหลีติดต่อมา 아버지가 전립선 암이다. ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นโรคมะเร็งครับ 그리고 이제 엄마는 혈액 암이다. แล้วคุณแม่ก็เป็นโรคมะเร็งในเส้นเลือด 두 분이 다 쓰러지는 거예요. ทั้งสองคนล้มป่วยครับ 나는 하나님을 섬긴다고 우리 가족을 제대로 돌보지도 못했는데 ฉันอุตส่าห์ปฏิบัติพระเจ้าก็เลยไม่มีเวลาเลี้ยงดูแลครอบครัวเลย 결국에는 아버지 엄마가 암으로 이제 돌아가기 전 상황이 된 거죠. แต่สุดท้ายอยู่ในสภาพที่คุณพ่อและคุณแม่กำลังจะเสียไปเพราะโรคมะเร็ง 에이 안 되겠다. อ๋อไม่ได้แล้วแหละ
이제 선교도 제대로 잘 못하는데 ตอนนี้มิชลีก็เป็นไม่ค่อยได้ 한국에 또 다시 돌아가가지고 งั้นกลับไปที่ประเทศเกาหลี 어머니 아버지나 잘 섬겨야 되겠다. ไปรับใช้ไปดูแลพ่อแม่ดีกว่า 그래서 다시 또 한국으로 또 온 거예요. ก็เลยกลับมาประเทศเกาหลีอีกค 한국으로 รับ 나오면서 ตอนที่กลับมาที่ประเทศเกาหลี 자매하고 이제 아내하고 약속을 했어요. สัญญากับภรรยาครับ 이제 우리 선교사로 다시는 가지 말자. เราไม่ต้องเป็นมิชชันนารีอีกแล้ว 그냥 가서 집에 가서 부모님이나 섬기자. กลับบ้านแล้วไปปฏิบัติพ่อแม่ดีกว่า 엄마 아빠가 암으로 걸려 이렇게 죽어가는데 ตอนนี้พ่อแม่เป็นโรคมะเร็งกำลังจะตาย 그분들이나 섬기고 살다가 죽자. ใช้ชีวิตปฏิบัติพวกเขาแล้วตายไปดีกว่า 그래서 하여튼 다시 한국에 나와가지고 ยังไงก็ตามครับก็กลับมาที่ประเทศเกาหลี 이제 선교 못하겠다. แล้วก็บอกว่าเป็นผู้รับใช้ไม่ไหวแล้ว 그래서 다른 사람들한테 이렇게 말을 하고 แล้วก็ไปบอกกับคนอื่น 이제 나는 그만둘 겁니다. ๆอ๋อฉันจะเลิกเป็นแล้ว 자 그렇게 마음을 딱 정하고 있었는데 แล้วตัดสินใจอย่างนั้นแล้วครับ 이제 세계대회가 시작이 됐어요. แล้วก็เริ่มต้น World Camp 그리고 세계대회가 끝나자 เมื่อจบ World Camp 선교사 모임을 가졌는 거예요. ก็มีประชุมผู้รับใช้ครับ 그때 이제 박 목사님이 선교사님들에게 말씀을 전해주셨는데 เมื่อตอนนั้นอาจารย์พักได้สอนพระคำกับเหล่ามิชชันนารี 바로 우리가 오늘 읽었던 요한복음 5장을 목사님 읽으셨는 거예요. อาจารย์ได้อ่านในพระคำยอห์นบทที่ 5 ที่เราเพิ่งอ่านไปในวันนี้ 여러분 ครับ 요한복음 5장 여러분 잘 알죠? เรื่องพระคำยอห์นบทที่ 5 ทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีถูกไหมครับ 많은 사람들이 베데스다 연못에 몰려왔습니다. มีคนมากมายมาลุมล้อมเข้ามาที่สระเบสธา 뭘 쳐다보고 있습니까? และมองไปที่ไหนครับ 연못을 쳐다보고 있는데 มองไปที่สระครับ 자기가 제일 먼저 들어갈 거라고 믿었지요. และเชื่อว่าตัวเองจะเข้าไปเป็นคนแรกได้ครับ 자기를 믿는 마음으로 살아있는 병자들이 많았죠. มีคนป่วยเป็นอันมากครับที่เชื่อในจิตใจของตัวเองและใช้ชีวิต 소경이 어떻게 제일 먼저 물이 동하는 걸 볼 수 있겠습니까? แล้วคนตาบอดจะเห็นทศวรรษลงมาแล้วทำให้น้ำกระเพื่อมเป็นคนแรกได้ยังไงครับ 근데 소경은 여전히 자기가 제일 먼저 들어갈 수 있다고 믿고 แต่คนตาบอดกลับคิดว่าตัวเองเข้าไปเป็นคนแรกได้ 여전히 연못만 쳐다보고 있는 거예요. แล้วก็ยังมองแต่สระอยู่เรื่อย 쩔뚝발이도 연못만 쳐다보고 ๆแล้วคนง่อยเองก็มองแต่สระ 혈기 많은 사람도 연못만 쳐다보고 있고 และคนมือรีบขารีบก็มองแต่สระ 모든 사람들이 다 연못만 쳐다보고 คน 있어요. ทุกคนมองแต่สระครับ 그때 ตอนนั้น 예수님이 그 베데스다 연못에 오셨습니다. พระเยซูก็ได้มาที่สระเบสธาครับ 누구를 만났어요? แล้วได้เจอใครครับ 38년 된 병자를 만났는 거예요. ชายป่วย38 ปี 그때 예수님이 38년 된 병자에게 물었습니다. ณตอนนั้นพระเยซูได้ถามกับชายป่วย38 ปีครับ 너 낫고 싶어? เจ้าต้องการหายโรคเหรอ 뭐라고 대답했어요? เขาตอบว่าอะไรครับ 뭐라고 저랬다? ตอบว่าอะไรครับ 저기 지금 플로이 앞에 나이야 누구야? ข้างหน้าพลอยคือใครครับ ไหนเหรอครับหรือใครครับ 뭐라고 누구야? เจมส์ 제임스 일어나. ครับเจมส์ลุกขึ้นหน่อยครับ 뭐라고 เขา 대답했어? ตอบว่าอะไรครับ 뭐라고 대답했냐고. ครับชายป่วย38 ปีตอบว่าอะไรครับ 예수님이 38년 된 병자에게 물어봤어요. พระเยซูถามกับชายป่วย38 ปีครับ 너 낫고 싶어? 그렇게 물어봤어요. เจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ 그때 38년 된 병자가 뭐라고 대답했어요? ตอนนั้นชายป่วย38 ปีตอบว่าอะไรครับ 에? อะไรนะครับ ไม่ได้ยินครับ จากตรงนี้ตอบ 뭐라고 ตอบ 대답했어요? ว่าอะไรครับ ใช่ครับ 자, 오늘 여기서 중요한 건 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญจากตรงนี้ก็คือ 무슨 병에서 낫고 싶어요? อยากจะหายจากโรคอะไรครับ 낫고 싶은데 อยากจะหาย 무슨 병에서 낫고 싶어요? อยากจะหายจากโรคอะไรครับ
오늘 제가 여러분들한테 하고 싶은 말이 바로 이런 거예요. สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกท่านในวันนี้คือสิ่ง 여러분 นี้ครับ 진짜 낫고 싶습니까? ทุกท่านอยากจะหายจริงๆไหมครับ 여러분은 무슨 병에 걸렸습니까? แล้วทุกท่านเป็นโรคอะไรล่ะครับ 나를 믿고 사는 마음, จิตใจที่ใช้ชีวิตที่เชื่อในตัวเอง 내가 머리가 되고 싶은 마음, จิตใจที่ฉันอยากจะเป็นหัว 이게 병이에요. นี่เป็นโรคครับ 모든 사람이 이런 병에 다 걸렸어요. คนทุกคนเป็นโรคนี้ครับ 책망받기 싫고 ไม่อยากถูกตักเตือน 밑에 내려가기 싫고 ไม่อยากจะไปอยู่ใต้ 이게 병이라고 생각하지 않습니까? ไม่คิดว่านี่เป็นโรคหรอกครับ 이 심기원 선교사님이 왜 이렇게 고생을 합니까? ทำไมมิชลีชิมกิโอนถึงได้ต้องลำบากแบบนี้ล่ะครับ 19년 동안 왜 이렇게 혼돈과 고통 속에 삽니까? ทำไมถึงใช้ชีวิตในความสับสนและความทุกข์เป็นเวลา19 ปีครับ 낫고 싶지 않아요. ไม่อยากจะหาย 어떤 병? จากโรคอะไรครับ 내가 머리가 되고 싶은 이 병. โรคที่ฉันอยากจะเป็นหัว 이거 낫고 싶지 않은 거예요. ไม่อยากจะหายจากโรคนี้ครับ 여러분도 어떤 병에 걸렸습니까? ทุกท่านเองเป็นโรคอะไรครับ 부자가 되고 싶은 마음, จิตใจที่อยากจะเป็นคนรวย 칭찬받고 싶은 마음, จิตใจที่อยากจะได้รับคำช 더 ม 예뻐지고 싶은 마음, จิตใจที่อยากจะสวยขึ้น 모든 사람들한테 높임 받고 싶은 마음. จิตใจที่อยากจะได้รับการยกย่องจากคนทุกคน 이 병에 걸려서 살고 있는데 ใช้ชีวิตเป็นโรคนี้ครับ 이 병 낫고 싶지 않은 거라요. แต่ไม่อยากจะหายจากโรคนี้ครับ 저 제임스도 그런 거예요. เจมส์ก็เหมือนกันครับ 낫고 싶지 않아요. ไม่อยากจะหายจากโรคครับ 부자가 되고 싶다 이 말. จิตใจที่อยากจะเป็นคนรวย 이거 낫고 싶지 않아요. ไม่อยากจะหายครับ 많은 사람들은 คนมากมาย 자기가 버려졌다고 믿지 않습니다. ไม่เชื่อว่าตัวเองถูกทิ้งแล้ว 나를 믿는 마음으로 살면 ถ้าใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในตัวเอง 망한다. พินาศ 이거 믿고 싶지 않은 거예요. ไม่อยากจะเชื่อสิ่งนี้ครับ 그날 선교사님이 목사님이 말씀을 전하실 때 วันนั้นครับตอนที่อาจารย์สอนพระค 작년 선교사 모임 때 ำตอนประชุมมิชลีเมื่อปีที่แล้ว 마음 깊숙한 곳에서 ในใจลึกๆของมิชลีท่านนี้ 내가 나를 믿는 마음, จิตใจที่ฉันเชื่อในตัวเอง 버림받기 싫은 마음, จิตใจที่ฉันไม่อยากจะถูกทิ้ง 이거 진짜 이제 낫고 싶습니다. ฉันอยากจะหายมันแล้ว 아, 하이 말래고 아니고 이 병 낫고 싶습니다. ฉันอยากจะหายจากโรคนี้แล้ว 예수님이 물어봤어. พระเยซูถาม 너 ครับ 낫고 싶어? เธออยากจะหายไหม 제임스 같은 사람은 อย่างถ้าเป็นอย่างเจมส์ 낫고 싶지 않아요. ไม่อยากจะหายครับ 많은 사람들은 คนมากมาย 이 병 낫고 싶지 않아요. ไม่อยากจะหายจากโรคนี้ครับ 높임 받고 싶고 อยากจะได้รับการยก 인정받고 ย่อง อยาก 싶고 จะได้รับการยอมรับ 이 병에 걸려 있습니다. เป็นโรคภัยนี้ครับ 부자가 되고 싶은 마음, จิตใจที่อยากจะเป็นคนรวย 사랑받고 싶은 마음, จิตใจที่อยากจะได้รับความรัก 이 병에 걸려 있는데 เป็นโรคนี้ครับ 이 병 낫고 싶지 않습니다. แต่ไม่จะหายจากโรคนี้ 그런 사람을 향해서 กับคนนี้ 하나님은 화를 내시는 พ 거예요. ระเจ้าโมโหครับ 근데 하나님이 왜 화를 내는지를 사람들이 모르기 때문에 แต่ผู้คนจะไม่รู้เขาว่าพระเจ้าโมโหเพราะอะไร 이 성경 말씀을 읽기 싫은 거예요. ก็เลยไม่อยากจะอ่านพระคัมภีร์ครับ 많은 사람들이 คนมากมาย 하나님 말씀 믿기 싫어요. ไม่อยากจะเชื่อในพระคำของพระเจ้าครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 내가 왜 꼬리가 돼야 돼? ทำไมฉันต้องเป็นหาง 나도 머리가 되고 싶단 말이야. ฉันเองก็อยากจะเป็นหัว 내가 언제까지 꼬리로 살 거야? ฉันจะใช้ชีวิตเป็นหางจนถึงเมื่อไหร่ 난 그런 거 싫어. ฉันไม่ชอบ 이 선교사님도 그 생각 하나를 못 버렸는 거예요. มิชลีท่านนี้เองไม่ได้ทิ้งความคิดนี้ความคิดนี้ 선교사라 ครับ 해도 ต่อให้เป็นมิชลี 19년 동안 많은 시간을 왜 허비합니까? ทำไมถึงเสียเวลาไปมากเป็นเวลา19 ปีครับ 난 머리가 되고 싶어. ฉันอยากจะเป็นหัว 이 병에 걸려가지고 เป็นโรคนี้ครับ 이 병에 낫고 싶지 않았던 거예요. แล้วไม่จะหายจากโรคนี้ 근데 ครับ 19년이 되면서 แต่เมื่อ19 ปีแล้ว 마음 깊숙한 곳에서 ในจิตใจลึก 하나님 ๆ พระเจ้า 내가 머리가 되려는 생각 ความคิดที่ฉันอยากจะเป็นหัว 이것이 나를 행복하게 해줄 줄 알았는데 ฉันคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้ฉันมีความสุข 나를 너무 고통스럽게 합니다. แต่มันกลับทำให้ฉันทุกข์มากเลย 나 여기서 이제는 낫고 싶습니다.
ตอนนี้ฉันอยากจะหายจากมันแล้ว 옛날에는 낫고 싶지 않았는데 แต่ก่อนไม่อยากหายครับ 이제 진짜 낫고 싶습니다. แต่ตอนนี้อยากจะหายมากแล้ว 그날 그 마음이 들었대요. วันนั้นรู้สึกอย่างนี้ครับ 야, 이거 진짜 신기한 마음입니다. นี่คือจิตใจที่อัศจรรย์มากครับ 많은 사람들이 그날 이런 말씀을 들었는데 วันนั้นคนมากมายที่ฟังพระคำนี้พร้อม 이 กัน 말씀을 기억하는 사람이 많이 없어요. แต่ไม่ค่อยมีใครที่จำพระคำนี้ได้ 근데 ครับ 심기원 선교사님은 แต่มิชลีชิมกีวอน 작년 우리가 선교사 모임 때 เมื่อปีที่แล้วตอนที่เราประชุมมิเชลี 그때 목사님이 나한테 물어봤다는 거죠. 자기한테 물어봤다는 거죠. ตอนนั้นอาจารย์ได้ถามกับตัวเขาครับ 너 낫고 싶어? เธอจะหายไหม 너 너를 믿고 사는 거 จิตใจที่เธอเชื่อในตัวเอง 네가 버림받는 거 슬퍼하고 울었지. ตอนที่เธอถูกทิ้งเธอเศร้าและร้องไห้ใช่ไหม 왜 우는 거야? ร้องไห้เพราะอะไร 하나님 말씀 안 믿고 เพราะไม่เชื่อในพระคำของพระเจ้า 네가 하나님을 버렸잖아. เธอก็ทิ้งพระเจ้าไปแล้ว 네가 이렇게 거만한 너 ตัวเธอที่เย่อหยิ่งจองหองแบบนี้ 그러나 큰 긍휼로 내가 너를 낫게 해줄게. แต่ฉันจะทำให้เธอหายด้วยความเมตตาของฉัน 큰 긍휼로 너를 낫게 จะ 해준다. ทำให้ทำให้เธอหายด้วยความเมตตาอันเปี่ยมล้นของฉัน 그 말씀이 그날 들어왔다는 거예요. วันนั้นพระคำนี้ได้เข้ามาในใจครับ 노아는 왜 홍수가 올 걸 믿었나? ทำไมโนอาห์ถึงเชื่อว่าน้ำจะท่วม 자기같이 이렇게 더럽고 악한 사람 เพราะคนที่ชั่วร้ายและสกปรกอย่างเขา 당연히 쓰레야 돼. มันต้องถูกกวาดล้าง 나는 버려져야 돼. ฉันสมควรจะต้องถูกทิ้ง 나처럼 더러운 사람이 어디가 있나? จะมีใครที่สกปรกเท่ากับฉันอีก 나는 당연히 버려져야 돼. ฉันสมควรจะต้องถูกทิ้ง 그 홍수가 올 거야. และน้ำต้องท่วมแน่ 나는 당연히 홍수가 오면 죽어야 돼. ถ้าน้ำท่วมฉันต้องตายแน่ 이런 죽어야 될 사람을 위해서 กับคนที่จะต้องตายแบบนี้ 방주를 예비해 놓았구나. ได้เตรียมนาวาไว้ให้แล้ว 그 นี่เอง 안에 들어가니까 พอเข้าไปในนั้น 홍수가 와도 ถึงน้ำจะท่วม 살 수 있었죠. ก็รอดได้ครับ 아, 내가 버려져야 되는데 จริงๆฉันจะต้องถูกทิ้ง 방주 안에 들어가면 사는 것처럼 แต่เหมือนกับที่เข้าไปนาวาแล้วจะรอด 내가 예수님 안에 들어가면 ถ้าฉันเข้าไปในพระเยซู 내가 살겠구나. ฉันก็จะรอดนี่เอง 야, 바로 อ๋อ 이거구나. สิ่งนี้นี่เอง 목사님은 세상이 이미 망한 걸로 믿고 계셨는데 อาจารย์เชื่อว่าโลกนี้พินาศแล้ว 자기는 안 믿었다는 거죠. แต่ตัวเขาไม่เชื่อครับ 자기는 세상에서 더 잘 살고 싶고 เขาอยากจะกินดีอยู่ดีมากขึ้นในโลก 부자가 되고 싶고 อยากจะเป็นคนที่รวย 머리가 ขึ้น 되고 싶었는데 อยากจะเป็นหัว 왜 그런 생각에 끌려다녔어요? ทำไมถึงถูกความคิดเหล่านี้ลากไป 이 ครับ 세상을 하나님이 불로 태우신다는 걸 믿지 않고 있었던 거죠. เพราะไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะพิพากษาโลกนี้ด้วยไฟครับ 성경은 분명히 말했습니다. แต่พระเจ้าในพระคัมภีร์ได้บอกไว้อย่างชัดเจนครับ 베드로 후서 3장을 읽겠어요. จะอ่านใน2เปโตรบทที่3นะครับ 베드로 후서 3장 2เปโตรบทที่3นะครับ 3장 7절입니다. บทที่3ข้อที่7นะครับ 함께 읽겠습니다. ครับจะอ่านร่วมกันนะครับ ท่านทั้งหลายเป็นสามีก็เช่นกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในเธอจงให้เกียรติแก่ภรรยา 뭐야? 후서 ขอโทษนะครับใน2เปโตร 저기 보고 읽어. และโดยพระวจนะเดียวกันนั้นเอง ท้องฟ้าและแผ่นดินโลกที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีไว้สำหรับให้ไฟเผาผลาญคือเก็บไว้จนกว่าจะถึงวันทรงพิพากษาและวันพินาศแห่งบรรดาทุรชน 불사르기 위해서 잠깐 이렇게 간수해 놓았습니다. คือได้เก็บไว้ครับเพื่อที่จะเผานั่นเองครับ 불태워질 사람들입니다. เป็นคนที่ต้องถูกเผาด้วยไฟครับ 나처럼 더럽고 악한 사람 คนที่โสโครกและชั่วร้ายอย่างฉัน 당연히 불태워져야죠. ก็ต้องสมควรจะต้องถูก
เผาครับ 그런 사람은 뭘 바라겠습니까? แล้วคนนั้นจะต้องการอะไรอีกครับ 환메따예요. ความเมตตาครับ 근데 자기를 믿는 사람들은 แต่คนที่เชื่อในตัวเอง 불탈 걸 생각 안 해요. จะไม่คิดว่าจะถูกเผาครับ 내가 왜 불타야 돼? ทำไมฉันต้องถูกเผาด้วย 그런 사람들은 คนเหล่านั้น 방주 안에 들어가기 원치 않죠. จะไม่ต้องการเข้าไปในนาวาค 근데 รับ 어떤 사람들은 방주 안에 들어가기를 원합니까? แต่คนแบบไหนครับที่ต้องการเข้าไปในนาวาครับ 나처럼 더러운 사람 어디 있나? จะมีใครที่สกปรกเท่ากับฉันอีก 나는 홍수가 나면 죽어야 돼. ถ้าเกิดน้ำท่วมฉันต้องตาย 이 세상도 그렇습니다. โลกนี้เองก็เหมือนกันครับ 머지않아서 이 세상은 불로 탈 것입니다. อีกไม่นานจะต้องถูกพินาศด้วยไฟครับ 여러분은 이걸 잘 안 믿죠. แต่ทุกท่านไม่ค่อยเชื่อในสิ่งนี้ถูกไหมครับ 오래오래 더 살고 싶죠. ถ้าจะอยู่นานๆครับ 분명한 것은 แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ 이 세상을 불로 하나님을 태우려고 하는데 잠깐 간수해 놓았다고 그랬습니다. ในนี้ได้บอกว่าพระเจ้าจะพิพากษาด้วยไฟแต่เก็บไว้ชั่วคราวครับ 근데 사람들은 이거 안 믿어요. แต่ผู้คนไม่เชื่อในสิ่งนี้ครับ 자기는 불태워질 사람이라고 생각 안 하기 때문에 เพราะไม่คิดว่าฉันเป็นคนที่สมควรจะต้องถูกเผา 이 세상을 오래오래 살고 싶어 하는데 ก็เลยจะอยู่บนโลกนี้นาน 분명한 것은 ๆแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือ 모든 사람들은 คนทุกคน 다 불타 죽어야 되는 거라. จะต้องถูกเผาด้วยไฟ 다 และตาย 버려져야 되는 거예요. จะต้องถูกทิ้งครับ 자기를 믿는 사람들은 คนที่เชื่อในตัวเอง 자기가 그렇게 버려질 사람이 아니라고 생각하니까 จะคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ต้องถูกทิ้ง 하나님 말씀 버려버리는 거라. ก็เลยทิ้งพระคำของพระ 그리고 เจ้าไป 자기 เลยครับ 생각만 믿고 และเชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 세상을 살아가는 사람은 너무나 많아요. และใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เยอะแยะมากมายครับ 이심기원 선교사님은 มิชลีชิมกีวอนเองครับ 9년 만에 19 ปี 이 사실을 정확히 믿게 되었다는 거죠. ได้เชื่อความจริงนี้อย่างชัด 옛날에는 เจน 그냥 이론적으로 지식적으로 믿고 살았는데 แต่ก่อนเนี่ยเชื่อเป็นแค่ทฤษฎีเฉยๆครับ 이제 แค่ความรู้ 19년 만에 แต่ภายใน19 ปี 그 말씀이 믿어지니까 เมื่อได้เชื่อพระคำนี้ 하나님이 자기를 사모하러 보냈다는 거죠. พระเจ้าได้ส่งเขาไปที่ซามัวครับ 진짜 갈 때 ตอนที่ได้ไป 소망과 믿음으로 하나님이 가게 했다는 พระ 거죠. เจ้าได้ให้เขาไปด้วยความหวังและความเชื่อ 진짜 자기는 복음을 위해 살 수 없는 사람이었는데 เขาเป็นคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตเพื่อเขาประเสริฐ 자기는 욕망도 많고 เขาเป็นคนที่มีความโลภก็เยอะ 자기 생각도 많은 และ 사람인데 เป็นคนที่มีความคิดของตัวเองก็เยอะ 그걸 이길 만한 힘이 없었다는 거죠. แล้วไม่มีกำลังจะเอาชนะมันได้ครับ 자기를 버릴 만한 믿음도 없었고 ไม่มีความเชื่อที่จะทิ้งตัวเองด้วย 이런 나 ตัวฉันที่เป็นอย่าง 이런 นี้ 병 โลกนี้ 이걸 낫게 해주셨구나. ได้ทำให้หายจากโลกนี้แล้วนี่ 예수님이 이 병을 낫게 해줬구나. พระเยซูทำให้หายจากโลกนี้แล้ว 나는 나를 버릴 수도 없는데 ฉันไม่สามารถทิ้งตัวฉันได้ 하나님이 버리게 하고 แต่พระเจ้าให้ทิ้ง 나는 욕망을 이길 수도 없는데 ฉันไม่สามารถทิ้งความโลภได้ 욕망을 이길 수 있는 힘을 주시고 แต่ได้ให้กำลังที่จะให้ทิ้งความโลภ 자기 마음에 하나님 말씀을 믿는 믿음이 생겼대요. เขาได้บอกเขามีความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้าเกิดขึ้นครับ 자, 사무엘상 6장에 보면 ถ้าดูใน1ซามูเอลบทที่ 사무엘상 6장 읽겠습니다. 6จะอ่านใน1ซามูเอลบทที่6นะครับ 12절 보겠습니다. และดูในข้อที่12นะครับแม่โคก็เดินตรงไปตามทางที่ไปเมื่อเมืองเบธเชเมสไปตามทางหลวงเดินพลางร้องพลางไม่เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย และบรรดาเจ้านายแห่งคนฟิลิสเตียก็ตามมันไปจนถึงพรมแดนเมืองเบธเชเมส 이 암소가 젖이 나오기 때문에 โคแม่โคตัวนี้ครับเพราะมี 이 น้ำนมอยู่ 젖을 자기 새끼에게 주고 싶은 마음이 더 큰데 มีใจที่อยากจะเอาน้ำนมนี้ไปให้กับลูกมันครับ 그 자기 새끼에게 젖을 주는 마음 버리고 แต่ได้ทิ้งจิตใจที่จะให้น้ำนมกับลูกมัน 바로 갔대요. แล้วได้ไปทันที 하나님이 지시하는 거로서 ที่พระเจ้าบอกให้ไป 그런 인간의 어떤 사랑 ความรักของมนุษย์ 이거 버릴 수 없는 건데 จริงเป็นสิ่งที่ทิ้งไม่ได้ครับ 아 버리게 하는구나. แต่พระเจ้าทรงให้ทิ้ง 나를 버릴 수 없는데 จริงๆไม่สามารถทิ้งตัวเองได้ 이
이 벤세메스로 가는 암소에게 그런 마음을 줘서 갈 수 있는 마음으로 바로 가게 한 것처럼 เหมือนกับที่ได้ให้จิตใจกับโคที่ไปเบธเชเมสครับเพื่อจะให้มันไปทันทีครับ 자기도 자기를 버릴 수도 없고 ตัวมิชลินท่านเองก็ไม่สามารถทิ้งตัวเองได้ 근데 그런 마음을 버리게 하고 แต่ได้ให้ทิ้งจิตใจนี้ 복음을 향해서 갈 수 있는 마음을 다시 줬다는 거죠. แล้วก็ได้ให้จิตใจที่จะไปเพื่อข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่ง 옛날에는 진짜 그냥 어거지로 그냥 마지못해서 복음을 전하러 간 건데 แต่ก่อนเนี่ยไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐเหมือนโดนบังคับไปนั่นเองครับ 근데 이제는 진짜 마음으로 แต่ตอนนี้ด้วยใจครับ 기쁨으로 소망으로 ด้วยความเปรมปรีและด้วยความหวัง 사모하러 가게 됐다는 ได้ 겁니다. ไปที่ซามัวครับ 제가 그 간증을 이렇게 듣는데 เมื่อตอนที่ผมได้ฟังคำพยานนี้ 참 저 귀한 마음을 하나님이 주셨구나. พระเจ้าได้ให้จิตใจที่มีค่ากับเขา 젊은 사람이 그냥 욕망을 따라서 갈 수밖에 없는데 คนหนุ่มจริงๆได้แต่ไปตามความโลภของตัวเอง 그 마음을 다 꺾고 버리게 해가지고 แต่ได้หักและทิ้งจิตใจเหล่านั้น 그 ทั้งหมด 병을 나을 수 없는 병에 걸려 있었는데 จริงๆเป็นโรคที่ไม่สามารถหายได้ 그 병이 나아가지고 แต่โรคนั้นกลับหาย 진짜 벤세메스로 가고 있는 암소처럼 เหมือนกับวัวแม่โคครับที่ไปที่เบธเชเมส 그 사모하러 간 거예요. เขาได้ไปที่ซามัวแบบนั้นครับ 여러분 다시 한번 여러분 생각해 봐요. ถ้าลองคิดอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ 사모아라는 그곳은 ที่เรียกว่าซามัว 섬나라예요. เป็นประเทศที่เป็นเกาะครับ 20만 명밖에 안 산대요. แล้วมีประชากรแค่ 200,000 คนครับ 여기 빠툼타니보다도 적어요. คือเล็กกว่าปทุมธานีครับ 거기 사람 형제자매 아무도 없는 곳. แล้วเป็นที่ที่ไม่มีสมาชิกพี่น้องอยู่สักคน 여러분 같으면 가겠습니까? ถ้าเป็นทุกท่านจะไปไหมครับ 아무도 없는 곳. ที่ไม่มีใครเลย 큰 나라도 아니고 แล้วก็ไม่ใช่ประเทศใหญ่ด้วยครับ 조그마한 나라. ประเทศเล็ก 갑니까? ๆ ไปไหมครับ 가라고 하면 ถ้า 가겠습니까? บอกให้ไปไหมครับ 많은 사람은 가기 싫은데 คนมากมายไม่อยากจะไป 야 진짜 젊은 사람이 그곳에 간다는 것 자체만 해도 แค่คนที่ยังหนุ่มไปที่นั่น 너무 귀한 거예요. คือเป็นสิ่งที่มีค่ามากค 야, รับ 저런 마음을 아무나 가질 수 없는데 จิตใจแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครๆก็มีได้ครับ 이 말씀을 믿는 믿음으로 แต่ด้วยความเชื่อในพระคำนี้ 사모하러 갔다는 거죠. ได้ไปที่ซามัวครับ 자기 마음을 다 비우게 하고 ได้ทำให้จิตใจของตัวเองได้ว่างเปล่าไปทั้งหมด 옛날에는 욕망으로 가득 찼었는데 แต่ก่อนเต็มไปด้วยความโลภ 복음을 전하는 것도 어떤 열정도 없고 그냥 마지못해서 했는데 แล้วการเผยแพร่ข่าวประเสริฐเองก็ไม่ได้มีใจอะไรแค่เผยแพร่ไปเฉย 이제는 진짜 기쁜 마음으로 갈 수 있는 마음을 만들어 줬다는 거죠. ๆแต่ตอนนี้ได้ให้ไปด้วยจิตใจที่เปรมปรีและไปครับ 야, 그 벤세메스로 가는 암소에게 어떤 인간의 사랑 그것을 버려버리고 하나님 말씀을 향해서 막 가고 있는 그 암소를 그렇게 이끌어갔던 것처럼 자기를 그렇게 이끌어 준다는 거죠. เหมือนจุงนำแม่โคครับที่ไปเบธเชเมสครับได้ให้เขาได้ทิ้งความรักในมนุษย์แล้วก็ได้ไปที่นั่นครับ 자기가 자기를 버릴 수 없는데 เขาไม่สามารถทิ้งตัวเขาเองได้ 그럴 힘도 없었는데 และไม่มีกำลังจะทิ้งด้วยซ้ 버릴 수 있는 힘을 주고 ำแต่ได้ให้กำลังที่จะทิ้ง 복음을 향해서 기쁜 마음으로 갈 수 없는데 แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปสู่ข่าวประเสริฐด้วยความ 이제 เปรมปรี 기쁜 ได้ 마음으로 갈 수 있는 마음을 만들어 แต่ 줬다는 ตอนนี้ 거죠. ได้สร้างจิตใจที่จะไปให้ไปด้วยความเปรมปรีครับ 그런 간증을 들을 때 เมื่อตอนที่ได้ฟังคำพยานนั้น 귀하다. รู้สึกว่ามีค่ามาก 야, 저런 선교사님들이 아직도 우리 선교회에 있으니까 เพราะว่ายังมีมิชชันนารีแบบนี้อยู่ใน 우리 선교회가 앞으로 성장할 수 있는 มิช 거지. ชั่นของเราก็เลยสามารถเติบโตได้เรื่อย 만약에 그런 선교사님들이 없으면 ๆถ้าไม่ได้มีมิชชันนารีเหล่านี้ 우리 선교회가 타락할 수 있는데 มิชชั่นของเราก็ได้แต่เสริมสร้างไปครับ 그런 선교사님들이 나오는 걸 보면 แต่เมื่อได้เห็นมิชชันนารีเหล่านี้ที่เกิด 우리 ขึ้นเรื่อย 선교회가 살아 ๆ 있구나. มิชชั่นของเรายังมีชีวิตอยู่ 저런 선교사님이 있는 거에 대해서 무척 감사한 거예요. ก็เลยรู้สึกขอบคุณที่มีมิชชันนารีเหล่านี้ครับ 만약에 진짜 젊은 사람들 요새 자기만을 위해서 사는데 เพราะช่วงนี้คนหนุ่มจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างเดียวครับ 야, 젊은 사람이 다시 자기 마음 다 버리고 แต่คนหนุ่มได้ทิ้งจิตใจของตัวเอง 이 ไปทั้งหมด 사모아로 간다는 것 자체가 แล้วไปที่ซามัว 놀라운 기적과 같은 거구나. เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ครับ
그분이 마음이 죽어 있었는데 จากที่จิตใจของเขาตายอยู่ 욕망으로 죽어 있었는데 ตายด้วยความโลภ 근데 그 죽어 있는 나사로를 살리는 것처럼 แต่เหมือนกับที่ได้ช่วยลาซารุสที่ตายให้ฟื้นขึ้น 야, 그 심기원 선교사님 죽은 마음을 살려가지고 ได้ช่วยจิตใจของมิชลีชิมกิโอนที่ตายให้ฟื้นขึ้น 다시 살아나서 เขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 사모하러 다시 가게 된 거에 대해서 แล้วก็ได้ไปที่ซามัวอีกครั้งหนึ่ง 진짜 놀랍다. เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก 진짜 감사하다. เป็นสิ่งที่น่าขอบคุณ 만약에 그런 사람들이 사라진다면 ถ้าคนเหล่านี้หายไป 이 선교회도 타락할 수 있는데 มิชชั่นนี้ก็ได้แต่เสื่อมทรามครับ 그런 사람들이 자꾸 일어나가지고 แต่มีคนเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ 복음을 향해서 가는 그 발걸음이 และย่างก้าวที่ไปสู่ข่าวประเสริฐ 너무 아름다운 거예요. มันงดงามมากครับ 이 세상의 사람들은 다 욕망을 따라서 걸어가고 있습니다. คนบนโลกนี้ทุกคนไปสู่ความโลภกันทั้งหมดครับ 진짜 더러운 발걸음을 하고 있는 거죠. กำลังย่างก้าวไปทางที่สกปรกครับ 근데 진짜 어렵고 힘든 그런 섬나라인데 ทั้งที่เป็นประเทศหมู่เกาะที่ยากลำบาก 진짜 먹고 살기도 힘들고 แค่การกินอยู่อย่าง 진짜 ยากเลย 어려운 ครับ 나라인데 นั่นเป็นประเทศที่ยากครับ 거기 다시 간다는 거죠. แต่ไปที่นั่นครับ 저 귀한 마음을 가지고 저렇게 가는 선교사님 มิชชันนารีที่ได้มีจิตใจที่มีค่าแบบนี้และไปที่นั่น 진짜 아름다운 발걸음이다. เป็นย่างก้าวที่งดงามค 진짜 รับ 그런 사람을 위해서 우리가 같이 기도하면서 เมื่อตอนที่เราได้อธิษฐานร่วมกันเพื่อคนเหล่านี้ 그래 선교를 한다면 แล้วได้ไปเผยแพร่ 우리 선교회가 진짜 더 성장하겠다. มิชชั่นของเราก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้น 만약에 그런 사람들이 우리 주위에 사라진다면 ถ้าคนเหล่านี้เริ่มหายไปจากคนรอบข้าง 이 เรา 세상이 끝날 텐데 โลกนี้คงจะจบครับ 그런 사람들이 있기 때문에 แต่เพราะยังมีคนเหล่านี้ 아직도 하나님은 이 세상을 불로 태우지 않고 있어요. พระเจ้าก็เลยยังไม่เผาโลกนี้ด้วยไฟครับ 여러분도 진짜 이 복음을 향해서 달려나가지 않는다면 ทุกท่านเองครับถ้าไม่ได้เดินไปด้วยข่าวประเสริฐแบบ 이 นี้ 세상은 끝날 것입니다. โลกนี้ก็คงจะจบครับ 그러나 이런 말씀을 가만히 생각해 들어보시기를 묵상해 보기를 바랍니다. แต่อยากให้ทุกท่านได้ลองได้คิดไตร่ตรองถึงพระคำเหล่านี้ครับ 저도 이제 어제 돌아와가지고 เมื่อวานผมเองก็กลับมา 또 아침에 일어나서 แล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้า 그분이 전했던 말씀을 다시 적고 แล้วก็ได้จดพระคำที่เขาสอนอีกครั้ง 또 หนึ่ง 내가 타이핑도 해가지고 แล้วผมก็พิมพ์เองด้วย 또 제가 이렇게 마음에 새겨보고 แล้วลองได้จดไว้ในใจดู 또 묵상해 봅니다. แล้วลองทบทวนครับ 자, 이런 하나님의 귀한 마음을 가진 사람들이 우리 선교 안에 있다. มีคนที่มีจิตใจของพระเจ้าที่มีค่าแบบนี้อยู่ใน 너무 มิชชั่นของเรา 감사했습니다. รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ก็ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. จะอธิษฐานร่วมกันนะครับ 하나님 참 감사합니다. พระเจ้าครับขอบคุณมากครับ 우리는 육을 가지고 있기 때문에 เรามีเนื้อหนัง 욕망을 따라서 살고 싶어 เพ 합니다. ราะฉะนั้นเราก็เลยอยากใช้ชีวิตตามความโลภความต้องการ 나를 버리기 และ 싫어합니다. ไม่อยากจะทิ้งตัวเอง 버림받을 때 슬픕니다. และเมื่อตอนที่ถูกทิ้งเราก็จะเศร้า 그든 사단이 준 생각 속에 우리가 끌려갈 때가 참 많습니다. มีหลายครั้งที่เราถูกความคิดที่มารให้ลากไป 그걸 이길 만한 힘이 없습니다. และไม่มีกำลังจะเอาชนะมันครับ 그러나 진짜 하나님이 새로운 마음을 주시고 힘을 줄 때 แต่เมื่อตอนที่พระเจ้าได้ให้จิตใจและกำลังใหม่กับเรา 그걸 이길 수 있었습니다. และเราได้เอาชนะมันได้ครับ 벤세메스로 가고 있는 암소에게 그런 힘을 주셨던 것처럼 เหมือนกับที่ได้ให้กำลังกับแม่โคที่ไปสู่เบธเชเมสแบบ 우리에게도 นั้น 그런 힘을 주셔서 ก็ได้ให้กำลังแบบนี้กับเราเช่ 욕망을 นกัน 이기게 하시고 ได้ให้เอาชนะความโล 나를 ภ 버리게 하셔서 แล้วก็ได้ให้ทิ้งตัวเอง 복음만을 위해 살 수 있도록 우리를 축복해 주시는 걸 และ 감사합니다. ขอบคุณที่อวยพรเราให้เราใช้ชีวิตเพื่อเขาประเสริฐอย่างเดียวครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณที่ได้พระกำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในนามพระนามของพระเยซู 아멘.